นุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนดีนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ 2-3 เรื่องเลยนะครับคุณผู้ชมครับประเด็นการบ้านการเมืองร้อนฉาในสภาแต่ข่าวที่น่าจะดึงความสนใจประชาชนได้มากที่สุดหนึ่งข่าวก็คือคดีแชร์ลูกโซ่ Forex นะฮะกลับกลายเป็นว่ามีการเผยชื่อออกมาว่าบุคคลที่เป็นบุคคลการเมืองรวมถึงดาราเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex เอ้า Forex นี่มันยาวนานแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ดีๆก็ผุดขึ้นมาได้ยังไงมีหลายคนก็ทักบอกเดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันเป็นเทคนิคในการที่จะดึงสมาธิดึงความสนใจของประชาชนและสื่อเนี่ยให้ออกห่างจากรัฐบาลและไปโฟกัสเรื่องของแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าเพราะว่าสองคนที่ผมพูดถึงนะฮะดารานะครับกับนักการเมืองเอาดาราละไว้ก่อนนะครับแต่นักการเมืองที่ร้อนฉาเลยครับมีชื่อออกมาแล้วก็คือคุณพาวุฒิฮะถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามนะครับก็จะรู้ดีว่าสสของพรรคประชาชนท่านนี้คุณพาวุฒิเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีในการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์โครงการ THAI Passport เอ้าคนก็เลยมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันเป็นการเด็ดหัวใครหรือพยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจใครใช่หรือไม่จังหวะมันมาประจวบเหมาะกับศึกชนช้างกลางสภาที่ผมบอกไปอย่างที่ผมบอกไปนะไม่รู้จะโฟกัสอันไหนก่อนดีเพราะศึกชนช้างในสภาโอ้โหศึกใหญ่เหมือนกันนะครับฝั่งกรรมาธิการติดตามงบที่มีคุณไอซ์รัชนกศรีนองเนี่ยเป็นประธานร่วมมือกับกรรมาธิการนะฮะการกฎหมายของคุณรังสิมันต์โรมนะครับคุณผู้ชมมาจี้ประเด็นนี้แหละฮะจี้ประเด็นเรื่องของ THAI Passport ที่ท่านรัฐมนตรีดีท่านไม่ได้มาเองนะครับแต่เป็นปลัดกระทรวงดีมาครับปรากฏว่ามีการเค้นสอบโครงการ THAI Passport งบ 1,600 กว่าล้านบาทของกระทรวงดีนี่แหละครับจนสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าประชุมตอนเช้านี่ดุเดือดมากมีการประท้วงปะทะคารมมีการ walk out กันไปด้วยนะครับคุณผู้ชมขณะเดียวกันครับนอกสภานะฮะก็สนุกไม่แพ้กันเพราะสุดท้ายเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นเกาเหลาชามโตระหว่างคนในรัฐบาลหรือเปล่าสองคนใหญ่ของรัฐบาลนะฮะท่านหนึ่งคือท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านนายกรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งท่านรองนายกนะครับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการครับหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าท่านอนุทินอยู่ดีๆนะครับไปดึงเอาอำนาจดูแล EEC ของท่านพิพัฒน์เนี่ยกลับมาดูเองโดยที่ไม่มีการบอกกล่าวล่วงหน้าเอ้าเกาเหลากันแล้วหรือเปล่าเอาละครับทุกมิติการเมืองวันนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับและจะมีเรื่องราวของกัมพูชานิดหน่อยนะถ้าพอมีเวลาอยากจะรู้ว่าสองท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็น UNCLOS เช่นเดียวกันนะฮะที่ไทยตอนนี้ก็ได้2ท่านแล้วนะฮะเป็นตัวแทนไทยในการเข้าไปคุยเรื่องของ UNCLOS นะครับคุณผู้ชมครับแขกรับเชิญ2ท่านฮะตัวจี๊ด วงการเมืองนะท่านผู้นี้เป็นแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนนะครับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะฮะท่านเป็นอดีตสสพรรคประชาชนนะครับแต่ตอนนี้ท่านบอกว่าผมเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระแล้วครับคุณทินผมจะวิเคราะห์การเมืองแบบอิสระพรรคประชาชนผมก็จะวิเคราะห์เช่นเดียวกันนะครับคุณชุติพงศ์พิภพพินโยครับสวัสดีครับคุณทัพครับสวัสดีครับ ขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงผมเอาประเด็นแรกก่อนเลยได้ไหมฮะประเด็นแรกเลยคุณป้อมพาวุฒิครับอ้าวมีชื่อคุณป้อมพาวุฒิเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดี Forex 3D นะฮะคุณผู้ชมครับอย่างนี้เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานะคุณผู้ชมครับมีการเปิดปฏิบัติการ shut down the laundering นะครับหรือว่าบุกทลายเครือข่ายหลอกลงทุน Forex มีการยึดทรัพย์ยึดซุปเปอร์คาร์เงินสดบัญชีธนาคารเป็นจำนวนมากเลยนะครับแต่ที่มันกลายเป็นประเด็นร้อนแรงทางการเมืองเพราะอะไรฮะเพราะว่ามีรายงานข่าวบอกว่าไอ้เส้นทางการเงินเนี่ยมันเชื่อมโยงไปถึงบุคคลหลากหลายวงการบันเทิงและที่สำคัญวงการนักการเมืองปรากฏว่าวงการนักการเมืองก็มีชื่อคุณพาวุฒิพงษ์วิทยาพานุซึ่งท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนที่ท่านเพิ่งเปิดประเด็นเรื่องของ THAI Passport ไปหมาดๆนักข่าวก็เลยไปถามเรื่องนี้กับคุณไอซ์รัชนกนะฮะกับคุณรังสิมันต์โรมด้วยนะครับบอกว่าเดี๋ยวก่อนเนี่ยคุณไอซ์คุณโรม
คุณป้อมพาวุฒิโดนแบบเนี้ยเพราะว่าไปติดตามเรื่องโครงการ THAI Passport หรือเปล่า ทั้งสองท่านตอบอย่างไรฟังครับ ก็ดิฉันคิดว่าตอนนี้เนี่ยวันนี้เรายังไม่ได้รับข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับรายละเอียดของเรื่องนี้นะคะแล้วก็เข้าใจว่าจะมีการแถลงในวันพรุ่งนี้เนาะถ้ามีความเกี่ยวข้องกับคนในพรรคประชาชนจริงๆเนี่ยดิฉันก็คิดว่าทุกคนพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการนะคะในการตรวจสอบแล้วก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือทุกๆหน่วยงานในการที่จะเข้าไปให้ข้อมูลนี้ แน่นอนว่าด้วยความขยันขันแข็งของคุณป้อมพาวุฒิเนี่ยนะครับผมว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามเรื่อง THAI Passport อย่างเต็มที่นะครับแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมยืนยันเมื่อวานยังคุยกับคุณป้อมเรื่อง THAI Passport อยู่เลยเขายังทำหน้าที่ในการติดตามเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมยืนยันว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับพวกเราทุกคนเนี่ยพร้อมให้ความร่วมมือมองว่าเป็นเกมการเมืองที่อาจจะนำเรื่องพวกนี้มาสู่กระแสประเด็นที่รัฐบาลกำลังสื่อหรือเปล่าคะคือต้องยอมรับนะครับว่าการที่คุณไอซ์ก็ดีหรือหลายๆคนก็ดีเนี่ยนะครับที่ออกมาทำเรื่องตรวจสอบเรื่อง THAI Passport เนี่ยซึ่งก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งในคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโครงการนี้มากที่สุดคนหนึ่งเนี่ยก็คือคุณชัยชนกคิดชอบนะครับผมไม่รู้หรอกผมไม่อยากจะไปต่อจิ๊กซอว่าตกลงมันเป็นเรื่องเกมทางการเมืองไหมแต่ผมคาดหวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่มีการปล่อยชื่อของคุณป้อมพาวุฒิออกมาเนี่ยจะไม่ใช่เกมการเมืองนะครับผมคาดหวังแบบนั้นทั้งสองท่านตอบแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทั้งนักการเมืองฝ่ายค้านเองหรือว่าศิลปินชายดาราชายก็คงไม่ต้องไปปิดแล้วฮะเพราะมันก็ออกเป็นข่าวแล้วก็คือคุณฟิล์มรัฐภูมินะครับคุณผู้ชมยังเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยนะฮะยังไม่มีการออกหมายเรียกหรือแจ้งข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้นนะฮะต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยแต่แน่นอนแหละเรื่องนี้พอมันออกมานะฮะโฟกัสคนก็ตาวาวเลยใช่ไหมคุณท็อปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเกี่ยวข้องอะไรเนี่ยซึ่งพรุ่งนี้นะครับ 10 โมงเช้าทางด้านของรัฐมนตรียุติธรรมนะท่านนวรัตน์ก็จะมีการชี้แจงมีการแถลงประเด็นนี้นะครับแต่ผมไม่ได้อยากจะถามเพื่อได้ชี้นำใดๆทั้งสิ้นนะแต่คุณตู่จตุพรกับคุณท็อปมองเรื่องนี้ยังไงครับคุณตู่ก่อนครับก็เป็นกลยุทธ์ใครกลยุทธ์มันคือในอดีตเนี่ยนะครับนักการในรัฐบาลก็ต้องทำแฟ้มประวัติโอ้โหทำแฟ้มประวัติเลยเหรอฮะถ้าวงการเมืองนี่ก็รู้ว่าบางคนเนี่ยนะครับมีความถนัดนะครับคือหมายความว่าขณะเป็นฝ่ายค้านก็ทำแฟ้มรัฐบาลเป็นรัฐบาลก็ทำแฟ้มฝ่ายค้านครับแล้วก็ถึงเวลาก็เลือกใช้ผมยกตัวอย่างว่าสมัยพลเอกชาติชายชุนวันครับนักการเมืองฝีปากกล้าเป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งปกตินักการเมืองยุคนั้นก็มีกลุ่มทุนให้การสนับสนุนขณะที่เขาตรวจสอบอย่างเข้มข้นรัฐบาลพลเอกชาติชายบริษัทกลุ่มทุนที่ทำเรื่องยางมอตอยเนี่ยก็เรียกเขาแล้วก็ให้เงินเป็นปกติเพราะว่าเป็นผู้ซัพพอร์ตแต่ว่าวันนั้นก็พลิกนะครับให้ข่าวว่าเป็นการกันโชคดำเนินคดีและก็นักการเมืองคนนั้นก็ต้องสิ้นอนาคตกันไปโอ้คือคนที่ทำหน้าที่เป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะครับหนึ่งจะต้องทำหน้าที่ตรวจสอบอะไรเนี่ยเขาต้องบอกว่าถ้าเป็นภาษาทำเขาบอกต้องล้างเท้าก่อนขึ้นธรรมาสน์เพราะมันจะมีลูกสวนในสภานี่ต้องรู้เหมือนกันว่าเราเนี่ยมีข้อ1 2 3 4ยังไงนะครับต้องรู้ด้วยและเมื่อตรวจสอบเรื่องอะไรนะครับต้องรู้ว่ารัฐบาลเนี่ยเขามีอาวุธเขาจะสวนเรื่องอะไรถามผมเนี่ยนะครับในฐานะที่เคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมืออภิปรายมือตรวจสอบเนี่ยนะครับผมก็ยังมองเห็นว่านะครับท่วงทำนองวันนี้คุณพาวุฒิต้องนั่งโต๊ะยืนแถลงข่าวหรือว่าจะนั่งแถลงข่าวยืนแถลงข่าวฟาดเลยแต่ว่าคนที่มาสัมภาษณ์แทนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นไอหรือจะเป็นโรมก็ตามเนี่ยคือหน้าตามันกังวลเดี๋ยวก่อนคุณตู่กำลังจะบอกภาษากายเหรอฮะ body language ถูกต้องแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยพาวุฒิเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวรอดูหมายรอดูอะไรคือคนเราโดยธรรมชาติเนี่ยเอาผมอาจจะเป็นผมก็ได้วันแน่จริงก็มาเลยสวนเลยจะฟ้องให้กลิ้งนะดูที่ว่าใครจะติดคุกไหนย้ายไปวันนี้ไหมย้ายไปหาเองไหมDSIมันต้องอย่างนี้กันเลยไม่เกี่ยวคือไม่เกี่ยวคือมาเล่นอย่างนี้กันได้ยังไงโอเคบอกคณะกรรมาธิการของคณะเขากำลังจะตรวจสอบกันอยู่ก็อุปโลกเนี่ยนะครับหมายก็ไม่มีสักแอะอันนี้คุณตู่เก๋าการเมืองไง
คุณพาวุฒิเข้าใจว่าน่าจะเป็น สสสมัยแรก สสมัยแรกก็อาจจะ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องสมัย เอาละฮะ นะครับ เพราะว่าคือท่วงทำนองถ้าตัวเองไม่เกี่ยวข้องต้องฟาดกลับอันนี้ไม่ใช่อึกอักชมเชิญมันวัดโทให้การแบบ คือมาแถลงแบบนี้หน้าตากังวล อ๋อ นี่ผมดูเนี่ยสีหน้า โอเค สีหน้าทั้งโรมทั้งไอเนี่ย อ๋อฮะอ๋อคือเอาดูองค์ประกอบรวม นี่ดู ทั้ อง ง หม ค์ประกอบขนาดไอ้นัดนี่ดูด้วยดินี่ อ่า คือถ้ามันไม่มีมูลอะไรเลย ครับ บอกเรื่องนี้เป็นเกมการเมืองสกปรกเป็นการเล่นงานนู่นนี่นั่น แล้วเรื่องนี้เนี่ยสอบถามแล้วเขาไม่เกี่ยวข้อง ต้องสวนเลย สวนเลยไอ้นี่อัก มันไม่ได้ตอบแบบนี้ อันนี้ถามพรรคประชาชน โอเคอันนี้คนพรรคประชาชนเอาแบบตรงๆไงคุณไหนคุณบอกคุณเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระแล้วก็ต้องอิสระแบบตรงๆอ่ะ ได้ อย่างที่คุณตู่พูดไหม ผมตอบอย่างนี้เอาที่เห็นในเทปที่เปิดให้ดูนะครับ ครับ บรรยากาศตรงเนี้ยคือก่อนเข้าห้องประชุมกรรมาธิการเมื่อเช้านี้ นักข่าวจะไปรอดักสัมภาษณ์ประธานกรรมาธิการ หรือห้องที่มีวาระเป็นพิเศษ วันเนี้ยก็แน่นอนว่าคนสนใจเรื่อง THAI Passport ที่ทางสองกรรมาธิการนี้จะร่วมประชุม ครับ ทีเนี้ยผมเข้าใจว่าคุณโรมกับคุณไอซ์ในฐานะประธานคู่เนี่ยต้องเตรียมการซักซ้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนื้อหาการพูดคุยใครจะเป็นคนเรียกกรรมาธิการของคณะตัวเอง เขาก็น่าจะโฟกัสกับเรื่องนั้นอยู่ทีนี้ ถึงเวลาปุ๊บเราไม่ได้มามีโอกาสจะแถลงในเรื่องนี้ นักข่าวมักจะถามว่าขอถามเรื่องนี้หน่อยได้ไหมผมว่าสองคนนี้ก็คงจะประมาณว่าก็เห็นข่าวคุณสรยุทธ์ไปเมื่อเช้าแล้วก็คงยังไม่ได้มีเวลาเช็คอันนี้ให้ผมทายนะเขาก็เลยยังไม่แน่ใจว่าต้องตอบอย่างไร แต่ถ้าตอบบนหลักการแบบพรรคประชาชน อย่างแรกคือไม่ต้องห่วงครับถ้าเป็นคนพรรคนี้มีคดีรับรองรวดเร็วมากๆ มันเร็วกว่าพรรคอื่นแน่ๆชื่อก็เปิดถ้าเป็นพรรคอื่นๆจะขึ้นว่าอะไรนักการเมืองพรรคดัง นักการเมืองดัง นักการเมืองท่านหนึ่ง แต่ถ้าเป็นพรรคส้มเนี่ยทุกอย่างจะออกมาอย่างรวดเร็วและคดีจะเดินหน้าอย่างเร็วมาก และข้อที่2พรรคไม่มีเหตุจำเป็นต้องปกป้องผู้ที่ทำผิดถ้าเกิดหลักฐานมันชัดเจน ก็เข้ากระบวนการยุติธรรมไปดังนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องไปชี้แจงแทนอย่างไรในเมื่อเจ้าตัวก็ยังไม่ได้ชี้แจงอะไรออกมาส่วนคุณพาวุฒิจะชี้แจงอย่างไรเนี่ยผมว่าคุณพาวุฒิเองก็ต้องเป็นผู้ที่จะมาตอบ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการให้ความชัดเจนกับสังคมว่าตัวเองเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างผมเนี่ยผมยังไม่ทราบเลยว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วทราบว่าเป็นคดี Forex เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะเขาเรื่องฟอกเงินใช่ไหมทีเนี้ยพรุ่งนี้ทางรัฐมนตรีเขาจะดำเนินการอะไรก็ว่ากันไปแล้วนี่ยิ่งใกล้ปิดสมัยประชุมแล้วด้วยนะผมว่าคงไม่ได้มีอะไรมาสกัดกั้นในการทำหน้าที่ตามกฎหมายและผมเชื่อว่านักการเมืองพรรคประชาชนต้องพร้อมพิสูจน์ตัวเองว่าเราเข้ามาทำการเมืองตรงนี้เนี่ยเราพร้อมรับการตรวจสอบด้วยขนาดไหนในฐานะนักการเมืองคุณตู่อันนี้คือฟังจากที่คุณท็อปพูดนะโอเคคุณไอซ์เองคุณโรมเองคือเขาไม่ได้เป็นเจ้าตัวไงถูกต้องไหมฮะแล้วก็ตอนเช้าก็อาจจะแบบเฮ้ยกำลังเตรียมอยู่ก็อาจจะไม่มีข้อมูลเยอะ ก็อาจจะเป็นปกติหรือเปล่าที่เขาจะตอบแบบกลางๆไม่ต้องฟาดฟัน แต่คำตอบของคุณพาวุฒินี่สิฮะน่าสนใจใช่ไหมฮะทีมงานเพราะคุณพาวุฒิเนี่ยเขาตอบแบบว่ารอหมายขอยังไม่ตอบอะไรมากขอรอหมายก่อนแต่เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับ Forex ไม่ให้ความเห็นรอดูหมายก่อนเขาพูดอย่างนี้คืออย่างนี้เนี่ยคือถ้าพาวุฒิเขาเป็นนักธุรกิจก็พูดได้อย่างนั้น แต่วันนี้เขาเป็นนักการเมืองเขาเป็นมือตั้งกระทู้ถามชัยชนกในเรื่องโครงการAI Passport เนี่ยดังนั้นเนี่ยนะครับเขาต้องตอบเสียงดังฟังชัดคือผมไม่มีเหตุผลว่าคือถ้าตัวเองไม่เกี่ยวข้องก็ไหนเอาหมายเรียกมาดิแล้วถ้าออกหมายเรียกโดยไม่ชอบผมไม่เกี่ยวข้องจะฟ้องกลับคือต้องดูดันอย่างนี้เลยมันโดยธรรมชาติต่างคนมันอาจจะต่างสไตล์หรือเปล่าและขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยข่าวมันระแคะระคายมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็วันนี้ประชุมคณะกรรมาธิการ2 คณะเนี่ยมันต้องมีคำถามเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วต้องรู้อยู่แล้ววัดโตนะครับมือพวกนี้เก๋าทั้งนั้นเนี่ยนะครับทั้งไอทั้งโรมเนี่ยมันก็เราโดยธรรมชาติเนี่ยมันถ้าเราไปนั่งเนี่ยเราก็ต้องโทรเช็คละเอาเป็นยังไงอันนี้มุมคุณตู่พูดนี่มันโดยธรรมชาติว่าเพราะว่ายังไงผู้สื่อข่าวต้องถามอยู่แล้วแล้วเราจะไปตอบเรื่องที่เราไม่รู้ไม่ได้นะครับเอาเบื้องต้นข้อเท็จจริงเป็นยังไงเล่าให้ฟังที่นี่โดยธรรมชาติแล้วทีนี้เนี่ยนะครับพอถึงเจ้าตัวเองเนี่ยยิ่งไม่เกี่ยวยิ่งจะต้องเสียงดังฟังชัดคือผมไม่ได้บอกว่าเขาจะเกี่ยวนะแต่ว่าวิสัยวันนี้เขาเป็นนักการเมืองนะครับไม่ใช่ว่าบุคคลปกติเป็นบุคคลสาธารณะและตรวจสอบกล่าวหาสงสัยในโครงการ AI Passport เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดนั้นตัวเองก็ต้องเสียงดังฟังชัดว่าคุณจะมาใส่ความเรื่องแบบนี้เพื่อจะมาหยุดยั้งการตรวจสอบโครงการนี้กับผมไม่ได้นะแล้วก็ฟาดเลยนะครับแต่ว่านี่มันอย่างที่ผมบอกอะทั้งคนชี้แจงแทน
นะครับและทางเจ้าตัวเนี่ย ฮะ มันภาษามวยเขาบอกในเชิงนี้ไม่ได้ อันนี้คือจากผู้ที่มีประสบการณ์ เข้าใจ นะอันนี้ เข้าใจ เขาเก๋าเกมการเมืองนะ เรื่องที่ ถูกไห ผม อันนี้ เรื่องที่ผมเข้าใจ ฟังแล้วก็มีเหตุมีผลนะคุณท็อป คือเรื่องที่ผมเข้าใจพี่ตู่ดีว่าบางทีความมั่นใจมันช่วยเราได้ แล้วก็ความเก่าเนี่ยช่วยให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยากได้ บางทีผมก็โดนจิ้มไมค์ถามเรื่องที่ผมเองก็ไม่แน่ใจสมัยเป็นสสผมจะบอกอย่างนี้ หลักการของพรรคเราคือไม่ได้จำเป็นจะต้องมาเป็นผู้ออกรับแทนกัน เมื่อถึงเวลาใครเป็นผู้ที่อยู่ในกระบวนการถูกตั้งคำถามเนี่ยเขาตอบเองได้ โอเค แล้วเขาก็อาจจะไม่ใช่คนที่มีท่าทีเป็นคนเก่า เพราะว่าเขาก็นักการเมืองสมัยแรก โอเค ไม่ได้มีแบ็คกราวด์ทางการเมืองพวกผมเป็นคนธรรมดาเนาะ ครับ ไม่เคยฝึกปรือวิทยายุทธทางการเมืองมา ซึ่งก็อิจฉา พี่ๆหลายๆคนที่ทำอย่างนี้ได้ ครับ ผมก็คาดหวังส่วนตัวผมคาดหวังว่าคุณพาวุฒิจะเอาความโปร่งใส และหลักฐานเข้าตอบโต้กับหมายที่ส่งมา เพราะเขาบอกว่ารอดูหมายก่อน เพราะเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่ามันคือเรื่องอะไร ถ้าเกิดผมบอกว่าคุณไม่รู้ได้ยังไง บางทีผมก็ไม่รู้จะไปถามเขายังไงเรื่องนั้นเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาบอกว่าไม่รู้ว่าโดนเรื่องอะไรหรือบอกว่าถ้าดูแล้วแบบเอ้ยไม่น่าจะเกี่ยวนะเขาเป็นคนสไตล์แบบนี้ผมว่า โอเค แล้วขอดูหลักฐานดูหลักอะไรก่อน เพราะว่าไอ้เรื่องคดีการฟอกเงินเท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ยมันเป็นเรื่องเส้นเงิน คือเส้นเงินเนี่ยมันคือยังไงเงินเข้าเงินออก หรือมันเป็นเรื่องอะไร ตอนเนี้ยพอมันไม่ชัวร์เนี่ยถ้าจะบอกว่าผมไม่ผิดแน่ๆเกิดมันมีเส้นหนึ่งแล้วเขานึกไม่ออกเขาบอกต้องขอเวลานึกอธิบายแป๊บนึงเนี่ยมันกลายเป็นความมั่นใจลดนะผมว่าเขาตอบกลางๆงั้นน่ะก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ถ้ามีหลักฐานย้ำอีกครั้งนะถ้ามีหลักฐานว่าเขาผิดเขาก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเองในกระบวนการโอเค ไม่ได้ปกป้องกันเรื่องพวก อ่ะ นี้ พอสมควรในประเด็นนี้ แต่ผมจะถามต่อผมจะถามต่อว่าไอเหตุการณ์นี้มันออกมาในช่วงนี้กับการที่ THAI Passport ถูกจับตาอย่างใกล้ชิดถูกสปอตไลท์ส่องอย่างสว่างมากๆนะครับแต่อันนี้อยู่ดีๆมันออกมาคุณสองคนคิดว่าอันนี้คือเกมการเมืองหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ต่อครับ ไทยเพิ่มรายได้ SME ไทย ซื้อสินค้าครบ 200 บาท ลดทันที 100 บาท ข้าวหอมมะลิสุรินทร์290 บาท ไข่เค็มชัยยาอสม110 บาท ลูกชิ้นปลาเก็ตมุกดา 230 บาท ที่ thailandpostmart.com ไทยช่วย แชมป์เซียน ไทย ขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขา ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technologyไทยช่วยไทย เพิ่มรายได้ SME ไทย ซื้อสินค้าครบ 200 บาท ลดทันที 100 บาท ข้าวหอมมะลิสุรินทร์290 บาท ไข่เค็มชัยยาอสม110 บาท ลูกชิ้นปลาเก็ตมุกดา 230 บาท ที่ thailandpostmart.com แชมป์เซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ กลับกันต่อนะครับผมไปเถียงครับยังอยู่กับคุณท็อปชุติพงศ์นะฮะและก็คุณตู่จตุพรคุณผู้ชมครับพูดคุยกันต่อเลยนะฮะเอาละประเด็นของ Forex 3D อยู่ดีๆมันผุดโผล่ขึ้นมาจากไหนอยู่ดีๆมันมาได้อย่างไร หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าแบบนี้เนี่ยมันคือเกมการเมืองเพื่อที่จะกลบข่าวประเด็นที่ตอนนี้รัฐบาลถูกเพ่งเล็งในหลายๆเรื่องหรือไม่โดยเฉพาะเรื่องของ THAI Passport ทั้งสองท่านคิดยังไงฮะว่ามันเป็นอย่างนั้นมีโอกาสไหมเป็นคือโครงการ THAI เนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราดูการชี้แจงของรัฐมนตรีเนี่ยก็คือหมายความว่าเขามอบนโยบายคนที่ไปปฏิบัตินะก็คือตั้งแต่ปลัดกระทรวงลงไปคือถ้ามันมีเหตุนะครับเกิดเหตุการณ์ทุจริตทั้งที่เขาก็วางกรอบว่าจะจ่ายเงินตามจริงครับเทียบเคียงได้โครงการไหนโครงการเรื่องโรงพักร้างแล้วก็แฟดตำรวจร้างคนก็เข้าใจว่ายังไงคุณสุเทพเทือกสุบรรณฐานะรองนายกกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างไรต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
แต่คุณสุเทพเขาสู้คดีว่าเขาเป็นฝ่ายนโยบาย และก็นะครับหน้าที่การปฏิบัติเป็นเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคดีนี้ศาลก็ยกคุณสุเทพนะวันนี้พอคดีนะครับเรื่องนี้ยังไม่เป็นคดีอะไรกันทีนะแต่ว่าคุณชัยชนกเนี่ยเขาก็วางขึงไว้แล้วก็คือหมายความว่าเมื่อโครงการนี้อย่างไรก็ถูกเอ็กซเรย์ถูกเฝ้าจับตามองทุกขั้นตอนอยู่แล้ว คือถ้าเขาเลือกหนทางเลิกเนี่ยถ้ามันเลิกง่ายๆเนี่ยนะครับผมว่าเขาคงจะเลิกนะแต่ว่านะครับก็เหมือนกับทางกกต.อยู่ดีๆไม่ใส่ QR โค้ดบาร์โค้ดในบัตรเลือกตั้งผู้ว่าก็เหมือนสารภาพไกลๆและนี้เนี่ยนะครับมันยังไงเมื่อต้องเดินหน้าแต่ว่าคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือข้าราชการละดังนั้นเนี่ยนะครับในกระบวนการตรวจสอบของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะต้องเฝ้านะครับตรวจสอบแล้วก็ถ้าเห็นว่าคุณชัยชนกไปเกี่ยวอย่างไรนะครับก็ต้องลากเข้ามาผสมเพราะนี่ครับหลายคดีที่นักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องก็คือการลงไปล้วงลูกนะครับสั่งการในที่ประชุมนู่นนี่นั่นมีบันทึกรายงานแล้วก็ศาลวินิจฉัยว่าไปเกี่ยวแต่ว่าไอ้โครงการที่รอดก็บอกเป็นเรื่องของการวางนโยบายแต่ว่าโครงการนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้เริ่มต้นนะครับพูดง่ายๆว่ายังไม่ได้จ่ายตังค์กันสักบาทแต่ว่ามันเป็นเงินร้อนแน่นอนที่ทุกคนจะต้องเฝ้าทุกบาททุกสตางค์กันอยู่แล้วไม่ง่ายเนี่ยนะครับคือไม่ง่ายกันทั้งคนไปทำนะครับไม่ง่ายสำหรับคนไปตรวจสอบเพราะไอ้คนไปทำก็ต้องถูกเฝ้าระวังนะซึ่งเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าโครงการนี้เนี่ยคือเขาไม่ปล่อยนักการเมืองที่ยังมีเวลานะครับจะมาตายกับโครงการในลักษณะแบบนี้นะครับในเวลาเท่านี้ดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็ฝากว่านะครับในกระบวนการตรวจสอบนี้ก็ต้องตรวจสอบอย่างเข้มข้นต้องประกบเลยคือความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับในวันที่รับฟังความคิดเห็นผมเสียดายวันนั้นทั้งคุณไอหรือคนอื่นๆเนี่ยควรจะไปเสียเองนะครับวันนั้นมันจะได้ซักรัฐมนตรีก็นั่งใครก็นั่งนะครับแต่เอาละบอกนัดตรงกับประชุมสภาซึ่งก็เสนอได้ก็เลื่อนวันหน่อยจะไปด้วยไอ้ตั้งเวลาแบบนี้เนี่ยยังไงไปไม่ได้มันก็มีวิธีกันสารพัดแต่ผมก็บอกว่าเนี่ยนะครับโครงการนี้มันเป็นทุกขลาภแล้วล่ะตอนนี้ก็คือหมายความว่าอย่างไรเนี่ยครับไม่มีใครกล้าที่หาเศษหาเลยเพราะมันถูกตรวจละเอียดยิบแล้วมันตรวจก็ไม่ยากด้วยถูกสปอตไลท์ส่องคราวนี้ก่อนที่จะไปที่คุณท็อปนะครับก่อนที่จะมาเหตุการณ์วันนี้ที่เราคุยกันเรื่องของ Forex เนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์กระสือพี่หมาแก่ขออนุญาตเอ่ยถึงพี่ดนัยนะครับกับแมวสาวนะพี่อมรรัตน์อยู่ดีๆก็ประกาศว่าลาจอจบแล้วภายในสิ้นเดือนก็คือวันที่30มิถุนายนวันสุดท้ายทุกต่างคนต่างก็ไปโยงบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเป็นเพราะว่าพี่หมาแก่กับพี่แมวสาวเนี่ยไปจี้โครงการนี้มากเกินไปหรือเปล่า THAI Passport คืออย่างนี้เนี่ยเรื่องนั้นหนึ่งปึ๊กแล้วก็มาเจอเรื่องนี้อีกเอาเรื่องนี้ก่อนผมว่าเนี่ยครับถ้ารัฐบาลเนี่ยหรือแม้กระทั่งใครก็ตามเห็นว่าการทำหน้าที่ของสื่อในเรื่อง AI Passport เนี่ยแล้วไปปิดปากหมาแก่เนี่ยกับแมวสาวเพียงแค่2 คนเนี่ยมันจะจบคือวันนี้มีสื่อไหนที่ไม่พูดเรื่องนี้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นปิด2 ปากนี้ก็ไม่มีประโยชน์ผมก็เลยเรียกร้องบอกอย่างนี้พี่ดนัยพูดให้ชัดเลยว่านี่นะครับที่จะไม่จัดต่อนับตั้งแต่วันที่30เป็นต้นไปนั่นนะใครมาพูดนะครับหรือว่าใครเป็นคนตัดสินหรือเพราะอะไรหรือว่าเพราะอะไรทำความจริงให้ปรากฏกลัวอะไรอายุเท่านี้แล้วเหลือกี่ปีเชียวไม่จริงๆผมก็พูดว่ากับเขาอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าผมก็มองดูว่านะครับว่าเพราะว่าเจ้ากระทรวงที่รับผิดชอบคือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสุภมาศนี่คือกำกับดูแลอสมทอสมทนี่ครับโดยใครนะครับแล้วคุณดนัยเนี่ยครับก็กล้าตรวจสอบมีข้อมูลเรื่องอื่นครบถ้วนข้อมูลเรื่องตัวเองก็ต้องพูดดินะครับว่าได้รับแรงกดดันกันมาอย่างไรนะครับหรือมีคำสั่งการกันยังไงมีใครจะรู้ดีเท่ากับคุณดนัยเขาอาจจะรอวันก็ได้รอวันเวลาที่เหมาะสมในการพูดก็ได้ไม่แน่นะครับแต่ว่าผมรู้เรื่องแต่ว่าผมจะไม่พูดผมอยากจะฟังคุณดนัยก่อนเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาไม่ได้แล้วแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณดนัยโอเคเอางี้โอเคเดี๋ยวค่อยๆนวดออกมาไปด้วยคุณท็อปก่อนผมทายอย่างนี้ถ้าเกิดเอาจากที่พี่ตู่ว่าไปเรื่องพี่หมาแก่แล้วมาเรื่องต่างๆว่าทำไมท่านปลัดผมเห็นอากัปกิริยาท่านปลัดตั้งแต่วันที่อยู่ที่เวทีแล้วฟังความเห็นแล้ววันนี้แล้วนะผมแปลกใจความแบบโอ้โหผมใช้คำว่าความแบบเอาตัวเข้าบังให้ขนาดนี้ทำไมดูพยายามมุ่งมั่นจะไปต่อไม่ถอยให้ขนาดนี้ทั้งที่ฝ่ายการเมือง
รัฐมนตรีบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของข้าราชการที่คือแบบทิ้งแล้วนะทำไมยังเดินหน้าต่อให้ ผมก็เลยไปหวนคิดถึงที่พี่ตู่พูดอ่ะเขามีแฟ้มอ่ะไม่ใช่แค่แฟ้มฝ่ายค้านหรือเปล่าเขามีแฟ้มข้าราชการด้วยเปล่าเขามีแฟ้มสื่อด้วยเปล่าว่าจะหยิบแฟ้มไหนมาเล่นใครตอนไหนเพื่อมัดให้คนเหล่านั้นต้องยอมสู้ให้หรือเปล่าไม่รู้ผมทายนะเรื่องนี้แล้วบังเอิญพี่ตู่ดันไปเห็นแฟ้มนั้นแล้วเลยพี่ตู่เลยบอกว่าผมรู้แล้วว่าเรื่องพี่หมาแก่เป็นยังไงผมจะค่อยๆนวดใช่อันนี้ผมทายคือเราสงสัยเรื่องอะไรเราก็ต้องเช็คตรงไหนเราก็ต้องรู้ดิ โอเคเดี๋ยวผม คือพี่ตู่เขาเป็นคนทำแฟ้มเหมือนกันส่วนถ้าถามผม ไม่ได้ทำ ไปเห็นแฟ้มมาเฉยๆ ผมใส่อยู่ในสมองผม โอเคคือคุณท็อปเอาประเด็นนี้ว่าตกลงนี้มันคือเกมการเมืองไหมเพื่อที่จะล้มฝ่ายค้านไหมเอาพูดตรงๆเลยเพราะว่ากลายเป็นว่าชื่อคุณพาวุฒิเนี่ย Rising Star นะออกมาเปิดเรื่อง THAI Passport แล้วพี่พาวุฒิเขาก็เป็นคนที่อยู่ในสายเทคสายพวกนี้อยู่แล้วนึกออกไหมฮะกลายเป็นว่าเฮ้ยโอ้โหขึ้นมาสมัยแรกแรงขนาดนี้ล้มเลยปึ้งเป็นไปได้ไหมมันตอบยากผมเองก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร แต่ผมเชื่อว่าเมื่อเราเดินหน้าทำงานแล้วไปตรวจสอบโดนอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆเข้าแน่นอนต้องถูกสู้กลับและการสู้กลับเนี่ยข้อมูลเอาจริงๆคนที่อยู่ในการเมืองมานานหรือพรรคการเมืองที่เคยเข้าสู่อำนาจรัฐในระดับการบริหารเนี่ยเขามักจะเข้าถึงคอนเน็กชันกับคนที่ถือข้อมูลประชาชนซึ่งก็คือพวกผมหรือทุกคนด้วยว่าใครมีอะไรที่เขาสามารถเอาไปใช้ได้บ้างเขาสามารถเรียกดูบางอย่างที่มันนอกเหนือจากการตรวจประวัติอาชญากรรมซึ่งพวกผมตอนลงสมัครต้องตรวจประวัติอาชญากรรมทุกคนซึ่งพอตรวจเสร็จปุ๊บออกมาเนี่ยมันก็ตรวจเท่าที่ตรวจได้ในฐานะประชาชนก็เราเอาลายนิ้วมือไปพิมพ์แล้วแต่คนที่เข้าสู่อำนาจรัฐได้หรือกลไกของตำรวจกลไกของธนาคารกลไกของภาครัฐต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขาสามารถเอามารวมได้ เพราะว่าโยงไปเรื่องการพยายามเก็บข้อมูลประชาชนหลายๆเรื่องเลยแล้วกันผมเชื่อว่าเขารู้ดีว่าข้อมูลที่เขามีเนี่ยหลายๆอย่างอาจจะมาเป็นประโยชน์ได้ในบางประเด็นในบางวาระวิธีการจะเลือกใช้แบบไหนแต่ผมก็ไม่อยากจะโยงหรอกว่ามันเป็นเรื่องการเมืองแต่แน่นอนพอเราอยู่ในการเมืองทำงานการเมืองมันมีโอกาสถูกสู้กลับเพียงแต่ผมคาดหวังว่าเมื่อมีฝ่ายค้านที่เป็นตัวแทนประชาชนทำหน้าที่ตรวจสอบสิ่งที่คนมีอำนาจควรทำคือชี้แจงให้สิ้นสงสัยไม่ใช่มาแบบเขาเรียกว่าไงหาวิธีการเบี่ยงประเด็นทางการเมืองด้วยกันมีข่าวนั้นข่าวนี้ออกมาเรื่องนี้ผิดถูกว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมไม่ต้องแบกกันแต่ก็ให้เขาเป็นคนชี้แจงไปแต่ว่าก็มีคนพูดกันเยอะว่าตอนนี้เขามีเทคนิคนี้และเขาใช้กันตลอดเวลามีข่าวว่าจะตรวจนู่นนั่นนี่อะไรเนี่ยก็จะมีอะไรแบบนี้ออกมาพี่หนุ่มเมืองจันทร์นะฮะเขียนไว้หน้าวิเคราะห์และน่าสนใจมากนะสิ่งที่พี่หนุ่มเขียนเรื่องของกลเกมการเมืองเดี๋ยวเราจะมาไล่กันทีละประเด็นนะครับแต่ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงฮะคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษนะครับอยู่ระหว่างการทยอยสอบปากคำพยานผู้เสียหายนะฮะซึ่งเขาบอกมีจำนวนมากนะครับแล้วก็เร่งรวบรวมพยานหลักฐานสำคัญที่ได้จากการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย24จุดซึ่งในการเปิดปฏิบัติการตรวจค้นเมื่อวันที่16มิถุนายนเป็นเพียงแค่การค้นเพื่อรวบรวมหลักฐานนำไปวิเคราะห์และตรวจสอบนะครับตอนนี้ยืนยันคุณผู้ชมครับยังไม่มีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาหรือขอศาลออกหมายจับแต่อย่างใดแต่ชื่อ2ท่านที่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมเนี่ยมันถูกเปิดเผยออกมานะฮะก็คือฝ่ายค้านคุณพาวุฒินะพี่ป้อมอีกคนหนึ่งก็เป็นดาราดังก็คุณฟิล์มรัตภูมิอันนี้ต้องยืนยันว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะยังไม่มีหมายเรียกใดทั้งสิ้นนะไม่มีนะโอเคนะเดี๋ยวก็ต้องตามตรงนี้ต่อไปนะครับคุณผู้ชมแต่แน่นอนแหละหลายคนก็สงสัยว่านี่คือเป็นการปิดข่าวเบี่ยงเบนประเด็น THAI Passport ใช่หรือไม่และวันนี้เองนะครับอย่างที่คุณไอซ์มาในรายการเมื่อ2วันก่อนนะฮะก็บอกว่าในวันพฤหัสบดีเนี่ยจะเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีดีมาปรากฏท่านรัฐมนตรีดีท่านไม่มาเขาก็ตอบกันต่อหน้าแล้วใช่ตอบกันต่อหน้าที่มีรูปใช่ไหมตอนที่มีรูปออกมาเดี๋ยวผมจะได้ขยี้ประเด็นนั้นเพิ่มเติมนะครับแต่คุณผู้ชมครับผมอยากให้ไปดูบางช่วงบางตอนของการประชุมวันนี้เป็นการร่วมกันระหว่างกรรมาธิการงบประมาณนะกับกรรมาธิการการกฎหมายนะก็ที่มีคุณโรมกับคุณไอซ์เนี่ยเป็นประธานร่วมกันและก่อนที่จะเกิดการถามคำถามต่างๆนะครับคุณไอซ์รัชนกเนี่ยส่งคำเตือนเลยส่งคำเตือนไปที่กระทรวงดีบอกว่าโครงการนี้มีพิรุษเต็มไปหมดเลยแต่ทำไมยังเลือกที่จะลุยไฟเดินหน้าต่อซึ่งหากยังดึงดันสังคมและกรรมาธิการจะหอบหลักฐานยื่นให้ปปชตรวจสอบทันทีร้อนแรงทั้งสองท่านพูดว่าอย่างไรไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนของทั้งสองท่านนี้ครับดูครับก็ต้องขอบคุณก่อนท่านวิทยาวัฒน์ไตรสรณกุลท่านสุภชัยใจสมุทรนะคะท่านณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณสมาชิกจากพรรคภูมิใจไทยที่ได้ขยันขันแข็งในการที่จะตรวจให้ละเอียดถึงข้อบังคับการประชุมว่าเราสามารถที่จะพิจารณาเรื่องนี้ต่อไปได้นะคะ
ก็เดี๋ยวขอให้ฝ่ายเลขาเอาเอกสารขึ้นค่ะ หนังสือที่ ท่านประธานครับ สักครู่ค่ะเดี๋ยวดิฉันขอให้พูดให้จบก่อน ผม นะ ประ คะ ท้วงนะผมประท้วง เชิญค่ะ รู้สึกจะเสียดสีกันนะ คำไหนคะ มีประธานกรรมาธิการวิทยาศาสตร์อีกคณะท่านทำไมไม่ปรึกษาล่ะครับ นั่นโดยตรงอ่ะทำไมไม่ปรึกษาล่ะครับ และผมขอทักท้วงในการประชุมของกรรมาธิการกฎหมาย และถ้าท่านคิดว่าท่านจะประชุมต่อโดยท่านมีอำนาจก็ท่านก็ว่าของท่านไป แต่ผมก็ไม่มีอำนาจเท่าท่านประธานหรอกใครที่เห็นกับผม แล้วก็คิดว่าเรื่องการประชุมวันนี้เนี่ยนะครับกรรมาธิการกฎหมายไม่มีหน้าที่อำนาจในการพิจารณาก็บันทึกไว้ด้วยก็ได้แต่ผมขอให้บันทึกในส่วนของผมก็แล้วกันครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับท่านประธาน ท่านประธาน ไม่เพราะว่าเราเข้าใจข้อกฎหมายดีนะคะว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่สำคัญใจนะแต่ว่าเนื่องจากพิจารณาแล้วนะคะว่าในส่วนที่เราพิจารณาเนี่ยคือเรื่องของการใช้งบประมาณแต่เรื่องที่กรรมธิการกฎหมายพิจารณาเนี่ยคือ แล้วพี่ได้เหรอ อันนี้ไม่เข้าแล้วแหละ นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็ดุเดือดคุณไอซ์รัชนกพูดเสร็จปุ๊บคุณสุภชัยใจสมุทรซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย และก็เป็นบุคคลนะฮะที่หลายคนเวลามาออกรายการผมนะครับบอกว่าไม่อยากจะไปพาดพิงเยอะเดี๋ยวคุณสุภชัยจะฟ้องแล้วผมจะต้องไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะฮะคุณผู้ชมปรากฏหลังจากที่คุณสุภชัยพูดเสร็จปุ๊บลุกขึ้นประท้วงปุ๊บก็บอกว่าประท้วงกระบวนการการทำงานของกรรมาธิการแล้วเดินออกไปเลยนะฮะ walk out แต่ walk out ได้ 20 นาที 20 นาที walk in กลับมาใหม่นะครับคุณผู้ชม แต่มันยังไม่มีเท่านี้ยังมีคนหนึ่งที่ไม่ใช่ walk out ได้แต่ถูกผายมือเชิญออกประตูไปเลยนะฮะคนผายมือคือคุณไอซ์รัชนกนะฮะคนนั้นคือคุณสนธิยาสวัสดี ภาพเป็นยังไงเหตุการณ์เป็นยังไงเดี๋ยววิเคราะห์เพิ่มเติมพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ปังสุกนี่แก เชิญท่านปลัดค่ะ ไทยเพิ่มรายได้ SME ไทย ซื้อสินค้าครบ 200 บาท ลดทันที 100 บาท ข้าวหอมมะลิสุรินทร์ 290 บาท ไข่เค็มชัยยาอสม 110 บาท ลูกชิ้นปลาเก็ดมุกดา 230 บาท ที่ thailandpostmart.com ไทยช่วย ฉ ไท ลอย งครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียง แฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะเธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอว้าวถึงจะร้องเพลงไม่ได้แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับเพื่อนๆของเธอด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครองและที่สำคัญที่สุดเธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วยเมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จเราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะอย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆทุกปัญหามีทางออกเสมอขอแค่เรา ครับงั้นคุณผู้ชมครับอยู่กับคุณตู่จตุพรและคุณท็อปชุติพงศ์นะฮะอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับการประชุมนะกรรมาธิการร่วมนะฮะทั้งสองกรรมาธิการงบประมาณกับกรรมาธิการการกฎหมายคุณผู้ชมครับก็ดุเดือดในที่ผมเปิดไปเป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะครับเอาอย่างนี้ฮะมีอีกท่านหนึ่งนะครับที่ดุเดือดเช่นเดียวกันนะฮะปรากฏว่าถูกเชิญออกไปไม่ได้เชิญออกไปเสียเขาบอกเดี๋ยวผมจะออกไปเอง อย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับคุณสนธิยาสวัสดีในฐานะภาคประชาชนที่ก่อนหน้านี้เคยไปร้องเรียนให้ตรวจสอบคุณไอซ์รัชนกก็เข้าร่วมฟังด้วยนะครับในการประชุมครั้งนี้โดยคุณสนธิยาได้ลุกขึ้น
คาดคั้นคุณไอซ์รัชนกถึงดราม่าโซเชียลมีเดียที่มีการใช้คำว่าจุ้นพร้อมสอบถามว่าหมายความว่าอย่างไรไอ้คำว่าจุ้นเนี่ยทางคุณไอซ์ก็ชี้แจงกลับทันทีบอกว่าไอ้คำเนี้ยมาจากสำนักข่าวพาดหัวเอง ถ้าสงสัยให้ไปถามสำนักข่าวเอาเองตอบแบบนี้คุณสนธิยาเลยประกาศกลางห้องประชุมว่าถ้าไล่ให้ไปถามสำนักข่าวตนเองก็จะขอออกจากห้องประชุมซึ่งคุณไอซ์รัชนกก็ผายมือแล้วบอกสั้นๆว่าเชิญค่ะประตูอยู่ทางนั้นไปดูครับ คืออะไรประเด็นที่สองเผลอเตะชามเข้าหมาตามเพจตัวนี้นะครับตามเฟซบุ๊กตัวนี้นะผมถามว่ากรณีจุ้นคืออะไรนี่ท่านหมายถึงผมหรือไม่เพราะในข้อความตรงนี้บอกว่าได้เรียนเชิญสนธิยาเข้ามาร่วมการประชุมด้วยขอความกรุณาท่านตอบผมด้วยนิดหนึ่งครับค่ะดิฉันเข้าใจว่าคำว่าจุ้นเนี่ยเป็นคำที่พาดหัวข่าวนะคะแล้วก็ท่านต้องไปถามทำหนังสือถามสำนักข่าวค่ะดิฉันไม่ทราบว่าทำไมเขาถึงพาดหัวข่าวแบบนั้นนะคะแล้วก็ขอดำเนินการประชุมต่อเลยแล้วกันค่ะก็เชิญท่านปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะถ้าท่านมีสไลด์ขออนุญาตไม่ร่วมการประชุมนะครับและก็ขออนุญาตท่านดำเนินการไปประตูอยู่ด้านนี้เลยค่ะครับเชิญท่านปลัดค่ะไม่แน่ใจว่าท่านประธานจะให้นำเสนอยังไงไหมครับเดี๋ยวจะกินเวลาต้องบอกนะฮะว่าการประชุมกรรมาธิการครั้งนี้นะครับดุเดือดหลายๆช็อตเลยนะฮะอันนี้เป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะครับเอาแบบตรงไปตรงมาผมถามคุณชุติพงศ์ก่อนเลยนะฮะคุณตู่ครับอย่างนี้การที่ผนึกกำลังกันระหว่าง2กรรมาธิการโดยที่มีคุณไอซ์รัชนกกับคุณโรมเนี่ยมาผนึกกำลังกันนะผมถามแบบตรงๆเลยเนี่ยนี่ให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลนะอันนี้คือเป็นการตีโครงการของคุณชัยชนกหรือเปล่า AI Passport คือใช้กรรมาธิการเป็นเครื่องมือในการทุบเลยป่ะเอางี้เครื่องมือการตรวจสอบของฝ่ายค้านก็คือมีกรรมาธิการมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจอภิปรายทั่วไปตั้งกระทู้ถามซึ่งก็เป็นการใช้กลไกที่มีอยู่ในสภาแต่การประชุมร่วมของ2กรรมาธิการเนี่ยเกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งมันจะมีบางครั้งที่มี2กรรมาธิการที่มีความถนัดและอำนาจหน้าที่ต่างกันถูกร้องไปจากผู้ร้องหลายๆฝ่ายในประเด็นเดียวกันแล้วก็เลยต้องจัดประชุมร่วมกันอย่างเช่นกรรมาธิการการกฎหมายเนี่ยเข้าใจว่ามันมีเรื่องของการเก็บอัตลักษณ์ของบุคคลแล้วก็มีปัญหาเรื่องว่าบริษัทที่เข้ามาทำเนี่ยจะเก็บอัตลักษณ์บุคคลไหมมันเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนซึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของกรรมาธิการของคุณโรมส่วนเรื่องคุณไอซ์เนี่ยเขาก็ดูเรื่องการตรวจสอบงบในการจัดซื้อจัดจ้างหรือการหาหน่วยงานเข้ามาทำงานของภาครัฐทีนี้พอ2กรรมาธิการเนี่ยจะเชิญปลัดมาทั้งคู่เพื่อเป็นการประหยัดเวลาผู้ถูกเชิญก็ประชุมร่วมไปเลยแล้วก็ซักถามทีเดียวจะได้ไม่ต้องให้ท่านปลัดเดินทางมา2ครั้งเพราะเปลืองเวลาท่านก็คำถามคือถ้าเกิดจะเอากันจริงจังนะต่อเช้าต่อบ่ายกันเนี่ยผมว่าได้อะไรเยอะกว่านี้การนำมารวมกันจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วก็อาจจะทำให้ท่านปลัดเนี่ยมีโอกาสตอบคำถามได้ไม่ครบถ้วนด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างการซักถามของกรรมาธิการเนี่ยเอาจริงๆผมก็เห็นถามส่วนใหญ่จะเป็นกรรมาธิการทางฝั่งของคุณไอซ์เนาะทางฝั่งของคุณโรมที่พามาเนี่ยผมเห็นอะไรนะช้างชนช้างนี่เห็นพามาแต่จตุรังคบาทโอ้โหองครักษ์เต็มไปหมดเลยทั้งบังซุปทั้งพี่ณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณทั้งใครต่อใครมาถึงคือแบบเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยหมดไปกับการอะไรนะวาดลวดลายประชุมได้ไหมเข้าระเบียบวาระไหมคำนี้เอาลงขึ้นไม่ได้ผมไม่เคยเห็นการประท้วงหนักขนาดนี้ในกรรมาธิการมาก่อนดังนั้นการประชุมร่วมเนี่ยก็ยืนยันว่ามันเป็นเรื่องของ2ภารกิจของ2กรรมาธิการที่ผู้รับเชิญผู้ถูกเชิญมาเป็นผู้ที่รับผิดชอบโครงการขนาดใหญ่ที่เป็นที่สนใจของสังคมแล้วก็จริงๆในกรรมาธิการก็มีทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลผมก็ไม่คิดว่าเป็นการใช้เป็นเครื่องมือในการทำอะไรขนาดนั้นเพราะเราทำได้แค่ถามทำได้แค่ทำข้อสรุปและทำข้อสังเกตส่วนผู้ที่จะมาตอบต้องรับผิดรับชอบกับการตอบของตัวเองเท่านั้นงั้นก่อนที่จะไปที่คุณตู่นะคุณได้ดูไหมดูครับได้ดูการถ่ายทอดถูกไหมครับผมแล้วคุณคิดยังไงกับการตอบคำถามของท่านปลัดหรือว่าฝั่งของที่ถูกสอบถามถูกเค้นถามผมสงสัยอย่างเดียวว่าอะไรทำให้ท่านปลัดยอมเดินหน้าให้ขนาดนี้คือการทำงานเขาเรียกว่าไงการที่เอกชนจะไปเอาโครงการของภาครัฐมาสักโครงการนะไม่ต้องอะไรหรอกแค่แบบป้ายหรือกระดาษผิดไปสักมิลลิเมตรเนี่ยมีโอกาสจะไม่ได้เงินแล้วนะมีโอกาสที่จะโดนยกเลิกสัญญาแล้วนะใครเคยทำงานกับการเข้าไปทำโครงการกับภาครัฐมักจะรู้ดีว่ามันยากขนาดไหนแต่กับการเราได้เห็นท่านปลัดออกมาชี้แจงว่าอันนั้นไม่เป็นไรผิดตรงนี้เดี๋ยวก็ไปปรับมันดูออกครับ
มันดูออกจริง ๆ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าตรงส่วนนี้มีการตัดไปเป็นคลิปในโซเชียลมีเดียของพี่ทินกับของรายการนะให้ท่านผู้ชมลองคอมเมนต์ดูก็ได้ว่าประสบการณ์การไปขอโครงการจากภาครัฐตามระบบปกติได้รับการดูแลเป็นพิเศษขนาดเอกชนที่มาทำโครงการ THAI Passport หรือเปล่าซึ่งผมก็ยิ่งสงสัยถ้าเกิดผิดสักอย่างหนึ่งแล้วผิดที่ท่านปลัดซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบสูงสุดอะไรทำให้ท่านยอมแลกที่จะมีโอกาสเสี่ยงเข้าไปเป็นผู้ที่ทำผิดได้ขนาดนี้แล้วในห้องประชุมเนี่ยไม่ได้มีแค่กรรมาธิการนะปปชก็นั่งอยู่นะครับสตงก็นั่งอยู่นะครับแล้วก็กระทรวงอะไรนะสำนักงบก็นั่งอยู่นะแล้วแต่ละคนเนี่ยก็ให้ความเห็นที่แบบปปชบอกเดี๋ยวรับเรื่องนี้ไปตรวจต่อเลยนะทำไมท่านปลัดกล้าเสี่ยงขนาดนั้นมันใหญ่ขนาดนั้นเลยโครงการเนี้ยคุณตู่มองไงครับคือมันก็เดิมพันเพราะว่าปลัดกระทรวงเนี่ยแน่นอนที่สุดเขาก็รู้ว่าถ้ามันผิดในข้อของกฎหมายหรือว่าเข้าข่ายมาตรา157ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติเนี่ยแน่นอนที่สุดคนติดคุกก็เป็นเขาข้าราชการบั้นปลายนะครับติดคุกตลอดชีวิตก็มีถูกยึดทรัพย์ก็มากถ้าพิสูจน์ได้ว่าถ้าพิสูจน์ได้นะต้องให้ความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นผมว่าที่เขากล้าเดิมพันเนี่ยเพราะเขาเองก็ต้องเอาชีวิตนะครับเข้ามาในการพูดง่ายๆเขาต้องเฝ้าระวังโครงการนี้กันเต็มเหยียดครับซึ่งเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับโครงการอื่นๆของรัฐเนี่ยตัวเลข 1,600 ล้านเนี่ยเป็นตัวเลขที่น้อยมากนะครับถ้าเทียบกับโครงการหมื่นล้านหลายหมื่นล้านนะครับแล้วก็ที่เกิดความเสียหายคุณตู่ครับผมขออนุญาตจะไว้ตรงนี้ก่อนผมต้องเข้าออนไลน์แล้วฮะได้เวลาทางทีวีหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมสกายคิวโค้ดหน้าจอตอนนี้ฮะเทโรดิจิทัลใน YouTube นะ Facebook ถกไม่เถียงนะเดี๋ยวไปตามกันต่อฟังคุณตู่พูดให้จบในประเด็นนี้นะครับรวมถึงมีภาพคุณไอซ์รัชนกนะกับคุณชัยชนกปรากฏว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาแต่ก็ออกมาชี้แจงแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่สำคัญรอยร้าวในรัฐบาลเองมีหรือเปล่าระหว่างคุณอนุทินชาญวีรกูลกับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเพราะว่ามีการดึงอำนาจการกำกับดูแลและตำแหน่งประธานบอร์ดเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC กลับคืนมาจากคุณพิพัฒน์อยู่ที่คุณอนุทินวิเคราะห์กันต่อในออนไลน์ขอบคุณครับทางทีวีครับสวัสดีครับเจอกันออนไลน์ครับผมไปเถียงสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาแม่พี่น้อง YouTube Facebook นะครับถกไม่เถียงใน Facebook YouTube เทวดิจิทัลไปอ่านชื่อแพลตฟอร์มเขาพี่ต้องอ่านว่าช่องแดงช่องดำช่องฟ้าเหรอใช่มันจะไปดีเทคว่าถ้าเกิดไปอ่านชื่อแพลตฟอร์มอื่นๆแต่ในทีวีพูดได้ใช่แต่ตอนนี้ถ้าเกิดเข้าออนไลน์แล้วพี่ต้องระมัดระวังเหรอฮะใช่ช่องอะไร YouTube ช่องอะไรช่องแดงตอนนี้ผม YouTube อยู่ถ้าเป็นช่องดำนี่คือ TikTok ถ้าเป็น Facebook ช่องฟ้าFacebook ผมก็ออนอยู่โอเคมันจะช่วยกันลดยอดรีชมาที่พี่จากทุกแพลตฟอร์มถ้าพี่ไปอ่านชื่อแพลตฟอร์มอื่นถ้าพี่อ่านครบ3อันปุ๊บมันลดหมด3อันเลย ทำไมน้องๆไม่มีใครเตือนพี่ทินเลยเนี่ยพี่ก็อายุตั้ง50แล้วอย่าเอาละงั้นแสดงว่าพี่ทินก็น่าจะเตือนแล้วลืมแล้วตั้งแก่เขียนติดไว้ข้างหลังตรงนี้เลยมีแต่มีคนเขาอายุมากกว่าผมนะใช่แต่ผมนี่ที่น้อยกว่าคืออายุที่ยังเหลือนะไอ้อายุที่ผ่านอาจจะมากที่น้อยกว่าคืออายุที่ยังเหลือตอนพี่ตู่ทำม็อบพฤษภา35ผม3 ขวบแต่ก็ไม่แน่นะพี่ตู่อายุที่ยังเหลือนี่ไม่แน่นะพี่อาจจะมีมากกว่าใครหลายคนนะพวกผมไม่รู้จะอยู่ไปถึงจุดของพี่หรือเปล่าพี่ดูโลกทุกวันนี้มันไม่ใจดีกับพวกเราเลยโหดร้ายจริงๆนะฮะพร้อมไหม5 4 3 2กลับเข้ามานะครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กันทั้ง2ท่านนะครับคุณชุติพงศ์พิภพพิญโยนะฮะท่านเป็นอดีตสสพรรคประชาชนและนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะครับคุณท็อปนะฮะรวมถึงแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนนะครับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์แน่นอนฮะเรากำลังเกาะติดนะฮะเรื่องราวที่เป็นที่สนใจของสังคมในแง่มุมของการเมือง
นะฮะแล้วก็ในแง่มุมของคดีความด้วยนะซึ่งเราพูดไปแล้วเรื่องของ Forex CD ซึ่งมันกลายเป็นว่าถูกตั้งคำถามว่ามันเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือเปล่าเพราะอยู่ดีคดีนี้ถูกผุดขึ้นมาแล้วก็หนึ่งในผู้ต้องสงสัยย้ำผู้ต้องสงสัยนะฮะไม่ใช่ผู้ต้องหายังไม่มีหมายเรียกใดทั้งสิ้นนะครับกลับกลายว่ามีชื่อของนักการเมืองของฝ่ายค้านเข้ามาอยู่ด้วยเราก็เลยไล่เรียงเรื่องราวจนลากมาถึงวันนี้กรรมาธิการร่วมระหว่างงบประมาณกับการกฎหมายที่เขาประชุมกันคุณรังสิมันต์โรมคุณไอซ์รัชนกนะครับบี้กันในหลายๆประเด็นเค้นสอบโทษนะฮะกระทรวงดีโดยแน่นอนฮะท่านปลัดกระทรวงดีท่านอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านด้วยเพราะเหมือนท่านโดนลุมพูดตรงๆอ่ะถูกต้องไหมครับการตอบของท่านคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรตัดสินอย่างไรถ้ามีโอกาสได้ดูแล้วแต่คุณผู้ชมแต่คุณท็อปก็พูดไปแล้วเอ๊ะตอบแบบนี้มันใช่อะไรหรือไม่แล้วก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่าโอ้โหท่านปลัดกำลังทำเพื่อใครหรือเปล่าทำไมถึงยอมต้องใช้คำว่าคามิคาเซ่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจในมุมที่คุณอธิบายนะมันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าโอ้โหแล้วทำไมทำไปเพื่ออะไรเพราะหลักฐานในมุมของคุณนะกับคุณไอซ์กับคนที่เห็นด้วยกับฝั่งฝ่ายค้านนะบอกเฮ้ยหลักฐานมันชัดเจนมากเลยนะว่ามันส่อคือส่ออะไรอาจจะเกิดการทุจริตเกิดขึ้นอาจจะเกิดการล็อกสเปคเกิดขึ้นจริงเท็จเราไม่ได้ตัดสินเพราะเราไม่มีหน้าที่ในการตัดสินเรามีหน้าที่ในการนำเสนอข้อมูลแต่ถ้ามาฝั่งของท่านปลัดท่านก็อธิบายตาม TOR อธิบายในสิ่งที่ท่านเข้าใจแล้วก็บอกให้มันเป็นอย่างเงี้ยมันท่านก็ตอบได้นะทุกคำตอบเพียงแต่คำตอบของท่านอาจจะไม่เป็นที่พอใจของใครหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่คุณตู่มองบอกว่าเฮ้ยถ้ามาดูโครงการจริงๆอ่ะ1,600 ล้านอ่ะถ้ามาเปรียบเทียบกับโครงการใหญ่ๆจริงๆมันมีโครงการใหญ่กว่านี้เยอะอ่ะกี่หมื่นล้านอย่างเงี้ยอันนี้พูดไม่ได้ด้อยค่าเงินนะแต่ว่ามันแค่1,600 ล้านถ้าเปรียบเทียบกับโครงการใหญ่คุณกำลังจะสื่ออะไรในการอธิบายแบบคืออธิบายให้ฟังว่าคืออนาคตของชัยชนกเนี่ยเขามีเวลาเหลือเยอะเหมือนคนรุ่นใหม่ในพรรคประชาชนเพราะฉะนั้นการที่อายุเวลาทางการเมืองยังเหลือเยอะเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมาทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงทีนี้โดยกลไกราชการเรื่องที่เป็นข่าวนะปลัดกระทรวงแน่นอนที่สุดย่อมเป็นผู้ชำนาญการระเบียบข้อกฎหมายนะครับมากที่สุดอยู่แล้วถูกครับนะครับและเขาก็ต้องเตรียมตัวที่จะมาวันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายก็ต้องทำการบ้านในเขาครบถ้วนคือไม่ได้ความว่าเขาไม่ได้มาตัวเปล่าอะมาด้วยพร้อมจะต้องตอบทุกปัญหาทุกเรื่องราวเพราะว่าความรับผิดชอบมันไปอยู่ในมือเขานะเพราะว่ารัฐมนตรีเขายืนในจุดที่มอบนโยบายไม่เข้าไปเกี่ยวข้องทีนี้ในความเห็นผมก็คือว่านะครับฝ่ายค้านเนี่ยที่คุณไอซ์เนี่ยบอกว่าถ้าเดินต่อจะยื่นปปชเนี่ยเขาก็เดินต่ออยู่แล้วขู่เรื่องนี้ไม่มีประโยชน์อ้อเหรอเพราะหน้าที่ของคุณไอซ์ก็คือต้องไปยื่นที่ปปชยิ่งวันนี้ปปชมานั่งรับฟังเนี่ยนะครับสตงปกติ2 องค์กรนี้เนี่ยนะครับแม้กระทั่งยังไม่มีเรื่องก็สามารถถ้าเห็นว่าโครงการส่อที่จะมีการทุจริตสามารถที่จะทำหนังสือเตือนก่อนได้เช่นโครงการจำนำข้าวตอนโครงการจำนำข้าวพอหนังสือไปถึงรัฐบาลนะผมอยู่คณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยขนาดนะผมเสนอยกเลิกเลยนะแล้วก็เสร็จแล้วก็บอกว่าปปชเขาสั่งทำหนังสือเตือนมาถ้าพี่น้องจะมีปัญหาก็ไปที่ปปชนู่นแถวนาแต่ก็ไม่เชื่อผมอะและจนกระทั่งพังเข้าคุกเข้าตารางมาวันนี้ก็เหมือนกันนะครับปปชยังไม่มีหนังสือเตือนแต่ว่าหน้าที่ของคุณไอซ์เมื่อปลัดก็ยืนกระต่ายขาเดียวเนี่ยหน้าที่ก็คือต้องไปที่ปปชการทำหน้าที่ของคณะกรรมาธิการเนี่ยก็ทำหน้าที่เรียกมาก็เหมือนตำรวจพนักงานสอบสวนนะครับตำรวจยังฟ้องดำเนินคดีนะครับตามขั้นไปส่งอัยการส่งศาลแต่ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับก็คือเรื่องกรรมาธิการนะครับก็สามารถขยายได้สูงสุดถ้าอยู่ในสภาคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งต้องไปอภิปรายคุณชัยชนกเห็นไหมทีนี้นะครับที่จะมีผลตามกฎหมายเนี่ยต้องใช้ช่องไปที่ปปชนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าขู่ให้เสียเวลาก็ไปนะครับเรื่องราวข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมดก็ไปที่ปปชแล้วก็แถลงให้ทุกอย่างครบถ้วนว่าปปชก็รับสมมติปปชรับแล้วอะไรก็ไปจะไปประวิงเวลาหรืออะไรก็ไม่ได้เพราะว่าตัวเองได้ขึงทุกเรื่องราวแล้วก็กำหนดหัวข้อนี้สำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจส่วนเวทีคณะกรรมาธิการเนี่ยชุลมุนเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะ
อ๋อเป็นอย่างเงี้ยฮะ ก็มันจะมีเนี่ยนะครับก็คือหมายถึงว่ายุคผมเนี่ยนะยุคผมมันก็บางหัวข้อเนี่ยนะครับมันก็เป็นเอกภาพก็ไม่มีเรื่อง แต่บางหัวข้อเนี่ยนะครับก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ารัฐบาลฝ่ายค้านก็มีปัญหากัน คุณชัยชนกเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยเขาเลขาธิการพรรคนะครับแล้วก็เห็นว่าอะไรเป็นอะไร ก็แน่นอนที่สุดซีกภูมิใจไทยเนี่ยนะครับเขาก็มีหน้าที่ในการที่จะออกมาปกป้องนะครับซีกของพรรคประชาชนก็รู้ก็ยกมาฟาดนะครับก็เป็นธรรมดาต่างฝ่ายต่างก็มีพวกกันมาโอเคพี่ตู่อย่างนี้ผมขอพูดนิดนึงนะฮะคือชีวิตข้าราชการเนี่ยแน่นอนแล้วครับท่านเป็นถึงปลัดต้องไหมครับแล้วจริงๆผมก็เคยมีโอกาสหลายปีก่อนผมเคยมีการสัมภาษณ์ท่านในหมวกอื่นนะครับท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วแล้วมาถึงเป็นปลัดนี่คือคงไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆเอาตำแหน่งมาถูกต้องไหมฮะเขาก็ต้องมีความรู้เขาต้องรู้ว่าอะไรคืออะไรกับการที่คนหนึ่งที่เดินชีวิตข้าราชการมาขนาดนี้ประคองตัวเองมาดีขนาดนี้แล้วมันรับโครงการทำโครงการนี้แล้วถ้าสมมุติเกิดถ้าท่านไม่มั่นใจว่านี่มันไม่มีปัญหาหนึ่งเนี่ยแล้วถ้าทำไมท่านต้องออกมาเสี่ยงขนาดนี้คือผมว่าเนี่ยนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยคนที่จะตรวจสอบเรื่องนี้นะครับเฝ้าระวังเรื่องนี้มากที่สุดก็คือตัวปลัดเพราะนี่นะครับเขาเต็มไปด้วยข้อกฎหมายระเบียบนะครับตั้งแต่เรื่องการบริหารราชการแผ่นดินเพราะตัวรัฐมนตรีเนี่ยโดยอำนาจจริงๆก็สั่งการได้คนเดียวก็คือสั่งปลัดไปสั่งอธิบดีหลักการบริหารเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่เขายืนเป็นหนังหน้าไฟเนี่ยแสดงว่าเขาก็ของครบมือเหมือนกันแสดงว่าเขามั่นใจว่าสิ่งที่ทำมันไม่ผิดอย่างที่ถูกกล่าวหาใช่ไหมถูกต้องเพราะว่าถ้าผิดเนี่ยก็คุกอยู่ที่เขาใช่ใช่ไหมแล้วก็ตามด้วยเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายไอ้นี่ความเชื่อเขานะแต่ว่านะครับแน่นอนที่สุดฝ่ายค้านก็เชื่ออย่างถูกมันเชื่อต้องดูว่าปปชเชื่อยังไงแล้วท้ายที่สุดศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะว่าอย่างไรหรือจะไปศาลอาญาทุจริตก็ตามจะว่ายังไงถ้ามันไปถึงนั้นจริงๆมันใช้เวลานานไหมครับกว่าจะพิสูจน์ทราบก็นานอยู่หลายปีใช่ไหไหมนานอยู่แล้วก็หลายคนเนี่ยนะครับกระทำความผิดในขณะรับราชการไปติดคุกอายุ80 70ก็มีเกษียณไปแล้วแล้วเข้ามาติดคุกที่หลังเยอะแยะกันมากย้อนหลังได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการต่างๆนั่นเนี่ยถ้าบ้านเมืองมันจะมีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องกฎเกณฑ์เรื่องการปราบปรามการทุจริตมันก็ต้องดำเนินการโดยมิชักช้าแต่ว่าผมว่าเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมั่นใจเพราะหลังจากนี้เขามีหน้าที่เขาต้องมีหน้าที่เฝ้านะครับก็คือแล้วก็ใช้สูตรของที่ชัยชนกเขาพูดนะครับก็คือว่าจ่ายตามจริงก็คือหมายความว่าไอ้1,600เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช้หมดก็ว่ากันตามเนี่ยนะครับราคาที่ต้องจ่ายโอเคคุณครับมาถึงตรงนี้แน่นอนคำถามข้อสังเกตการเดียวกันก็คือว่าท่านปลัดนึกออกว่าจะเอาชีวิตตัวเองใช่ไหมฮะสั่งสมประสบการณ์มากว่าจะขึ้นมาเป็นปลัดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะถูกต้องไหมฮะเขาก็ต้องเก็บแล้วเป็นข้าราชการด้วยข้าราชการประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยกับการที่จะเอาตัวเองมาคามิกาเซ่อย่างที่คุณพูดว่าที่คุณตั้งข้อสังเกตดีกว่าเฮ้ยอะไรที่ทำให้ท่านถ้าสมมติรู้ว่ามันส่อเขาแล้วมันมีแววที่จะไปในทางทุจริตทำไมถึงเอาตัวเองเข้ามาแลกขนาดนี้อันนี้ผมก็เกิดคำถามเหมือนกันต้องถามกลับไปว่าคุณคิดว่าเพราะอะไรหรอผมคิดว่าข้าราชการมักจะดูทิศทางลมจะพัดไปทางไหนและจะพัดไปทางนานๆแค่ไหนสอดคล้องกับอายุราชการและการเติบโตด้วยหรือไม่แล้วก็ทิศทางหลังจากเกษียณของตัวเองด้วยหรือไม่คือเมื่อก่อนเนี่ยนักการเมืองมาแล้วก็ไปเป็นรัฐบาลแล้วก็ไปแต่รัฐบาลนี้ไม่ใช่รัฐบาลแบบที่ผ่านๆมาผมว่าเรื่องนี้เราน่าจะเห็นตรงกันจนกระทั่งมีการตั้งข้อสงสัยเรื่องระบอบสีน้ำเงินว่าสภาบนสภาล่างสีเดียวกันไปแล้วมีการตั้งข้อสงสัยว่าองค์กรอิสระเองก็เหมือนจะมีสีด้วยซ้ำภายใต้บรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการกดดันไกลๆว่าจะเลือกข้างไหนล่ะจะเลือกจะเดินทางไหนล่ะภาวะที่บ้านเมืองเป็นแบบนี้จะทำตรงนี้ต่อหรือจะย้ายล่ะท่านปลัดยังถูกย้ายได้อยู่ไหมถ้าเกิดทำตามการส่งมอบนโยบายไม่ได้ไม่มีใครรู้แต่ว่าผมเชื่อว่าการที่อยู่มานานเขาคงไม่ได้แม่นในข้อกฎหมายเขาคงรู้จักคนและรู้จักสถานการณ์ทางการเมืองและสถานการณ์ภายในประเทศเป็นอย่างดีว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ภายใต้โครงสร้างและระบบอะไรแบบไหนคำถามคือปปชที่มาของปปชคัดมาจากไหนปปชมาจากหน่วยงานไหนเป็นคนเลือกมาองค์กรอิสระมาจากสวตอนนี้เป็นยังไงก็มีปัญหาอยู่นะสวตอนนี้ใช่ดังนั้นเนี่ยถ้าประเมินภาพรวมๆแล้วว่ามองหยาบๆก็คงเข้าใจว่าอยู่ฝั่งเนี้ยยังไงก็ยังปลอดภัยกว่าจากทุกองคาพยพทุกอาวุธต่างๆที่สามารถใช้ในการต่อสู้ทางการเมืองเสียงโหวตในสภาฝ่ายค้านต่างกันเยอะมากกับฝ่ายรัฐบาลองค์กรอิสระตอนนี้เนี่ยก็ดูแบบ
พอเป็นเรื่องของรัฐบาลตอนนี้เนี่ยเดินช้ามากเลยนะข้าราชการเองก็ดูโอเคกับการอยู่กับทางฝั่งนี้มากเลยนะเพราะว่านายกเองก็ดูเขาแบบมั่นใจแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะคราวนี้วิเคราะห์ไปถึงว่าที่พี่ตู่บอกว่าไม่น่าจะเอาอนาคตทางการเมืองของคนที่มีอายุทางการเมืองอีกยาวอย่างคุณชัยชนกมาเดิมพันกับงบประมาณ 1,600 ล้านกับโครงการแบบนี้คือไม่แน่นะพี่ไม่แน่เพราะว่าลักษณะเนี่ยไม่ใช่มีแค่เราหรือไม่ได้มีแค่นักวิเคราะห์หรือข้าราชการที่มองว่าเขาใหญ่จังเลยตอนนี้ใครก็พูดใครๆก็พูดน่าจะได้ยินคนมองว่ารัฐบาลชุดนี้ใหญ่มากใหญ่แบบมีแบ็คข้างหลังเยอะมากมีองค์กรต่างเยอะมากข้างในเขาก็คุยอย่างนั้นรัฐบาลเนี่ยว่าตอนนี้เขาพร้อมเขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้นมันอาจจะเกิดความย่ามใจจนรู้สึกว่าไม่มีใครทำอะไรเขาขึ้นมาจนบังเอิญปล่อยอะไรให้มันพลาดคาตาได้นะผมถามจริงๆเชื่อไหมว่าสิ่งที่เห็นในการประชุมกรรมาธิการวันนี้คือทั้งหมดของข้อมูลที่พรรคประชาชนมีผมไม่เชื่อนะอ้าวผมเชื่อว่ามีมากกว่านี้หมายถึงว่าข้อมูลหลักฐานต่างๆมีมากกว่านี้คุณไอก็พูดไปแล้วว่าถ้าเกิดจะเอาไปเล่นการเมืองนะเอาไปฉะตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบเดียวอะจบอย่างเงี้ยเละแต่เขารู้สึกว่าถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องงบประมาณ 1,600 ล้านมันจะมีบริษัทเอกชนเจ้าหนึ่งเข้ามารับงานภาครัฐมีการที่อาจจะเกิดการหัวให้มีบางบริษัทเข้ามาร่วมได้ผลประโยชน์แล้วมันอาจจะมีการเก็บข้อมูลประชาชนด้วยหรือเปล่าการที่เข้าไปรีจิสแล้วก็ขอใช้ TSAI ไม่มีใครรู้ดังนั้นผมเห็นความมุ่งมั่นของคุณไอซ์มากๆที่จะพยายามหยุดยั้งโครงการนี้ให้ได้เพราะว่ามันอาจจะเกิดผลเสียร้ายแรงภายในประเทศถ้าเกิดโครงการนี้เดินหน้าจนสำเร็จจนไม่อาจจะแก้ไขได้ในระยะเวลาอันใกล้เราก็เลยได้เห็นว่าทางกรรมธิการเขาเดินหน้าเต็มที่แต่ถ้าเกิดดาบนี้ยังไม่หยุดผ่านสัปดาห์นี้ไปยังไม่หยุดเขาคงสู้ต่อแล้วทางฝั่งของคุณชัยชนกที่บอกว่าไม่เกี่ยวแค่มอบนโยบายผมว่าสำหรับภาพรวมๆตอนนี้นี่คือไพ่ใบสุดท้ายของเขาแล้วว่าอาจจะพลาดว่าต้องถอยที่เหลือให้ปลัดรับไปก่อนประเด็นนี้ใช่ไหมฮะใช่เรามีเสียงด้วยนะครับฟังครับคุณชัยชนกชิดชอบครับไฟดับเราก็ไฟดับอะโอ้โหก็ให้ผมเก๊กตั้งนานโอ้โอเคขออภัยคุณผู้ชมแม่ผมก็แบบส่งซะหล่อเลยว่าไฟก็โอ้โหแม่รักที่สุดเลยมาแล้วใช่ไหมไฟคุณชัยชนกไปครับฟังครับผมว่าตรงนี้มันก็ต้องดูตามส่วนที่มีความเกี่ยวข้องนะครับในส่วนของผมเนี่ยผมก็ได้เข้ามาดูในเรื่องของกระบวนการที่ในฐานะผู้มอบนโยบายนะครับก็ได้มาตรวจสอบได้มารับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมแม้กระทั่งมีการทำประชาพิจารณ์มาแล้วแล้วก็ได้รวบรวมข้อมูลเนี่ยเพื่อให้ไปเจรจาเพื่อการันตีเมคชัวร์ว่าทางภาครัฐได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นประชาชนได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นงบประมาณถูกใช้อย่างคุ้มค่าโครงการเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลทีนี้ในส่วนอื่นๆที่มีความกังวลมันก็ต้องเป็นหน่วยงานที่อยู่ในกระบวนการผมคิดว่าถ้าเกิดว่านโยบายคือรัฐมนตรีไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างได้แล้วจะให้รัฐมนตรีเข้ามารับผิดชอบด้วยผมว่าอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ก็ต้องดูตามความเหมาะสมนะครับแต่ว่าผมยืนยันครับยังไงก็ตามตั้งแต่เกิดเคสหรือข้อสงสัยมีการสั่งการให้มีการตรวจสอบในเมื่อฝ่ายข้าราชการที่มีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการได้ยืนยันแล้วผมก็เชื่อมั่นตามที่เขายืนยันรายงานครับผมว่ามันไม่ใช่การโยนนะครับเรามีสัดส่วนที่เรารับผิดชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมครับของผมคือการมอบนโยบายการ follow through ว่านโยบายนี้ทำอย่างมีประสิทธิภาพตามนโยบายรัฐบาลตามนโยบายที่ผมมอบไว้มันก็เป็นส่วนที่เราต้องทำอย่างที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วไม่อยากจะวนรีพีทอีกรอบหนึ่งในเมื่อรัฐมนตรีไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเราก็ควรที่จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องครับถูกไหมครับมีสื่อพาดหัวข่าวนะครับว่าเอาละตัวใครตัวมันความหมายคือนี่สื่อเขาข้ามพาดนี้แล้วตัวใครตัวมันคือตัดเลยเหมือนชิ่งแล้วหมายถึงรัฐมนตรีไม่เกี่ยวแล้วให้ปลัดรับหน้าเสือไปอย่างนี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าโครงการนี้เนี่ยนะครับถ้าให้ผมอ่านอนาคตนะคือปลัดก็จะไปทำหน้าที่ควบคุมรัฐมนตรีก็ต้องเล่นบทกำกับนะครับสั่งการในเรื่องของปลัดและผมก็เชื่อว่าโครงการนี้จะจบลงด้วยการใช้งบประมาณที่ไม่ครบและก็เหลือเงินคืนรัฐ
อันนี้ทำนายไว้เป็นอย่างนี้ ทำนายเป็นอย่างนี้ แสดงว่าโครงการเดินต่อใช่ไหมเพราะจริงๆฝ่ายค้าน เขาไม่มีวันที่จะยกเลิกเลยท่วงทำนองประหลัดยืนกระต่ายขาเดียวแบบนี้ คุณไอ้นั่งมารายการคุณแม็กมารายการก็บอกเลยว่าเป้าหมายของเขาคือว่าเฮ้ยต้องยุติแล้วถ้าคุณจะมาทำโครงการใหม่ คุณก็เข้ามาในงบประมาณปกติเข้ามาไม่ใช่ไปดึงกองทุนมาเนี่ย นะครับ นั่นคือฝ่ายค้านเหมือนกัน ผมว่าผมช่างน้ำหนักดูเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็เสนอว่าเปิดกว้างรับฟัง แล้วเอาคนที่เขาสงสัยทั้งปวงมาร่วมในการคิดอ่าน แต่ว่าเขาก็ในพยายามเนี่ยนะครับในเรื่องเปิดประเด็นรับฟังความคิดเห็น แต่ว่าเขาเลือกเส้นทางที่แตกต่างจากกกต.ที่ผมยกตัวอย่างกกต.เนี่ยนะครับกำลังสู้คดีเรื่องบัตรเลือกตั้งนะครับที่ผู้ตรวจการเป็นผู้ร้องกกต.เป็นผู้ถูกร้องศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยแต่ปรากฏว่าพอจัดการเลือกตั้งผู้ว่าในที่ผมบอกไม่ใส่ทั้ง QR และก็บาร์โค้ดทั้งสก.ด้วยเนี่ยนั่นเป็นสารภาพไกลๆทีนี้เนี่ยนะครับพอทฤษฎีทางฝากนี้เขาก็ต้องยืนกระต่ายขาเดียวว่าไอ้ที่เดินมานั้นถูกต้องนะครับเพราะว่าถ้ายกเลิกเดี๋ยวจะมีปัญหาด้วยการว่ารับผิดอย่างนี้แสดงว่ารับผิดแล้วไม่มีปัญหาทีนี้ในเชิงอำนาจนั้นเนี่ยผมอยากจะสื่อความให้ฟังว่าไม่มีใครมีอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่จริงหรอกคือนักการเมืองเนี่ยนะครับวันที่เขายิ่งใหญ่ผมอยู่ในนะครับอยู่ในยุคเห็นคุณทักษิณ377วันนั้นเนี่ยนะครับมีสว.ฝ่ายอยู่ด้วยสว.มาจากการเลือกตั้งแต่ว่าก็รวมกันแล้วเนี่ยดูเหมือนว่ายิ่งใหญ่ แต่ว่าเนี่ยครับที่ใดเนี่ยนะครับไปปิดรูระบายในเรื่องของกระบวนการตรวจสอบไปที่ไหนก็พวกของตัวเองทั้งนั้นท้ายที่สุดนั้นพูดที่สภาก็ไม่ได้คนก็ลงถนนหลังจากนั้นก็แอนก็ยึดอำนาจล้มกระดานกลืนวันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันครับผมไม่เชื่อว่าใครจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จจริงในประเทศนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในซีกอำนาจทางการเมืองบางองค์กรนะครับดูเสมือนหนึ่งว่าจะมีอำนาจแต่ลองดูสิครับว่าทั้งประธานปปชกรรมการปปชนี่ก็3 ปีนะครับนักการเมืองก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับที่ดินโดยส่วนตัวก็รู้จักกันเนี่ยนะแต่เขาก็วางก่อนที่ศาลจะอ่านคำตัดสินเรื่องจริยธรรมนั่นก็ถ้ามั่นใจว่าทุกกระบวนการเป็นจริงทำไมเขาต้องโดนน้องสะพ้ายทำไมต้องโดนหรือคนอื่นๆทำไมต้องโดนมันจึงไม่ได้บอกว่าไอ้ที่เนี่ยครับที่มันมีเบ็ดเสร็จมันเบ็ดเสร็จจริงหรือเปล่าณวันนี้ที่ผมมองว่ามันไม่มีอะไรเบ็ดเสร็จจริงและถ้าเบ็ดเสร็จจริงเนี่ยมันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดกันเป็นตอนคือผมก็ยังมองว่าอย่างไรก็ตามในเคสนี้เนี่ยคุณไอซ์ต้องทำหน้าที่ในการยื่นปปชและก็ไม่ควรรอว่าจะยื่นหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจอภิปรายถ้าได้อภิปรายกันนะไม่มีเหตุมีอันเป็นไปกันเสียก่อนนี้นะก็ไปอภิปรายตามหลังก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้ามีเป้าประสงค์ต้องการหยุดยั้งการกระทำเนี่ยก็เห็นว่าถ้าตัวเองเชื่อว่าเขาทุจริตนะครับและเป็นโครงการที่มีปัญหาเนี่ยก็ต้องร้องกันโดยฉับพลันและก็ต้องดำเนินการทุกวิถีทางคือผมไม่ต้องการว่าในทางการเมืองนี่ผมเข้าใจนะในการทำหน้าที่การตรวจสอบบริบททางการเมืองแต่ว่านี่นะครับมันก็ต้องมีไอ้ลูกเบ็ดเสร็จเหมือนกันไม่ใช่ว่าถ้าเดินต่อจะร้องปปชก็เขาไม่สนใจคำขู่เนี่ยร้องเลยก็ต้องร้องนี่และอย่างที่ผมบอกกันตอนที่ร้องต้องแถลงอย่างเป็นเรื่องเป็นราวขึงกันไว้ก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็มองว่าการทำหน้าที่ในส่วนกรรมาธิการวันนี้ก็แสดงชัดเจนว่าปลัดเขาไม่กลัวอะไรเขาก็จะเดินหน้าต่อนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เชื่อว่าใครจะยอมตายแทนใครหรอกถ้าเขาไม่มีมั่นใจอะไรอยู่ในมือนะครับดูหน้าเขาก็เป็นคนทันสมัยเนี่ยนะครับที่คือหลายคนเนี่ยนะครับในขณะที่เป็นข้าราชการบางคนไปรู้ตัวทีอยู่ในคุกก็มีแต่กรณีนี้เนี่ยผมเห็นหน้าข้าราชการทั้งกรมสรรพากรกรมที่ดินเยอะแยะกันไปหมดอะช่วงที่อยู่ในเรือนจำแต่ผมดูหน้าเขาก็มีความมั่นใจอะไรเขาอยู่แต่อย่างที่ผมบอกว่าปลายทางโครงการนี้ใช้งบไม่ครบและเขาจะเฝ้ามากที่สุดเพราะมันเดิมพันชีวิตเขาจะดูรายละเอียดมากที่สุดเพราะมันเดิมพันชีวิตของเขาเลยบอกว่าเขามั่นใจว่าสิ่งที่ทำมามันไม่มีอะไรผิดไม่ได้ผิดอย่างที่ถูกกล่าวหาประเด็นของถ้าทางของคุณชัยชนกที่ให้สัมภาษณ์เหมือนกับเป็นการตัดตอนหรือเปล่าว่าทุกอย่างไปที่ปลัดนะผมไม่เกี่ยววิเคราะห์ยังไงครับก็ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมคือถ้าเกิดคุณชัยชนก
แสดงออกมากกว่านี้ก็อาจจะเป็นการปล่อยให้เนื้อหามันออกมาในจุดที่ควบคุมไม่ได้มากกว่านี้ดังนั้นเขาก็น่าจะคัดออฟตัวเองไว้ตรงนี้ทั้งที่ถ้าเกิดเขาจะเอาจริงเอาจังกับการทำหน้าที่ตรวจสอบโดยรัฐมนตรีในการกำกับงานปลัดอีกทีหนึ่งโดยไม่ต้องลงลูกสั่งการเขาสามารถขอให้มีการตั้งคณะทำงานของตัวเองสักคณะหนึ่งยกตัวอย่างเช่นตอนเคยทำงานใกล้ๆกับรัฐมนตรีอยู่คนเดียวคือคุณเอกนัทเนาะตั้งทีมอะไรสักทีมสุดซอยของทางรัฐมนตรีพร้อมข้าราชการที่เข้าใจกฎหมายเนื้อหาการจัดซื้อจัดจ้างของกระทรวงดีเข้าไปช่วยตรวจสอบกำกับทำงานร่วมกับท่านปลัดก็ได้เพื่อจะให้เป็นการชี้ยืนยันไปเลยเชิญทางคุณลักษณกเชิญทางพรรคฝ่ายค้านมาร่วมกรรมการชุดนี้ในการช่วยกันทำงานกำกับตรวจสอบไปเลยก็ได้ให้มันโปร่งใสไปเลยทำงานร่วมกันอย่างนี้แฟร์เท่ๆเก่าทางการเมืองด้วยแต่ผมไม่เห็นคุณชัยชนกเขาจะมีท่าทีอย่างนั้นนะเหมือนแบบปลัดไปรับมือแล้วกันทางที่จริงๆวิธีการทางการเมืองของมือบริหารมันมีอีกหลายวิธีที่จะทำให้กระบวนการที่ตัวเองมั่นใจว่าไม่ผิดและถูกต้องเดินหน้าได้โดยที่ฝ่ายค้านทำอะไรไม่ได้มันมีหลายวิธีแต่คุณชัยชนกไม่ได้ทำอย่างนั้นแต่เลือกใช้วิธีว่าเป็นเรื่องของข้าราชการเองก็ตอบในมุมผมนะที่ฟังตอบไม่ชัดแม้จะตอบดีกว่ากกตวันนี้คือวันนี้ผมอยู่2ห้องก็คือฟังห้องนี้ห้องเรื่อง THAI แล้วผมก็ประชุมกับกกตถ้าเทียบกับท่านปลัดเนี่ยท่านปลัดตอบดีกว่าเยอะเป็น10 เท่ากกตตอบแย่มากกว่านี้นะคุณพูดซะผมอยากรู้เลยว่ากกตตอบแบบไหนพี่ตู่เราไม่เอาดีกว่านะวันนี้เราไม่พูดถึงกกตทีนี้กลับมาเรื่องท่านปลัดอย่างน้อยท่านพยายามตอบแล้วก็ท่านมีหลายครั้งท่านบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดก่อนท่านมาแต่ท่านก็ยังพยายามตั้งหลักพยายามตอบไม่ได้แม้จะมีบางช็อตที่เหมือนแบบผมไม่รู้ผมจะตอบยังไงแล้วอะไรแบบนี้จริงๆท่านปลัดเองก็สามารถมอบหมายบางคนที่รู้ให้ตอบได้คำถามคือทำไมไม่ทำอย่างนั้นตรงนี้เป็นข้อสงสัยผมเวลาอยู่กรรมาธิการในการที่จะซักเนาะบางทีเวลาผู้นำสูงสุดของตัวแทนที่จะมาตอบไม่มั่นใจในประเด็นนี้และพาคนที่มั่นใจประเด็นนี้มาซึ่งส่วนใหญ่จะพามาเหตุใดท่านปลัดไม่เลือกใช้วิธีนี้อันนี้เป็นข้อสงสัยของผมอย่างเคสอย่างเมื่อวานผมก็อยู่อีกกรรมาธิการหนึ่งกรรมาธิการอุตสาหกรรมเรื่องซิงเคอร์หยวนอธิบดีกรมโรงงานไม่แม่นก็บอกว่าผมพาผู้เชี่ยวชาญคนนี้แล้วก็รับผิดชอบเรื่องนี้มาตอบให้ท่านปลัดไม่มีคนแบบนี้อยู่รอบตัวเลยเหรอครับทำไมไม่รู้ถ้ามีโอกาสได้ถามท่านก็จะถามท่านเหมือนกันทำไมท่านปลัดถึงไม่มีผู้เชี่ยวชาญคือวันนี้มีคนที่ร่าง TOR ของโครงการ THAI Passport มาด้วยแล้วก็ตอบไม่ค่อยดีนักทำไมท่านปลัดไม่เลือกจะให้ข้าราชการที่เข้าใจประเด็นตอบแล้วท่านก็ปิดท้ายว่าในประเด็นทั้งหมดที่ว่ามานี้ทางคณะกรรมการยังสงสัยประเด็นไหนก็ยินดีจะตอบคำถามคือทำไมท่านปลัดดูโดดเดี่ยวเกินไปในภาวะที่รัฐมนตรีก็ดูเหมือนจะปล่อยให้ท่านจัดการข้างล่างก็ไม่ช่วยมันเพราะอะไรเรื่องนี้ไม่รู้คือผมเนี่ยนะครับถ้าให้วิเคราะห์ครับผมว่าเขาไม่ต้องการให้มันฟุ้งมากเพราะว่าถ้าเขาตอบทุกเรื่องเองแน่นอนที่สุดอย่างที่ผมบอกก่อนมาเนี่ยก็ต้องทำการบ้านเอารายละเอียดเนี่ยนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ว่าข้อกฎหมายเรื่องสัญญาโน่นนี่นั่นครบถ้วนคือให้คนอื่นตอบเนี่ยมันแตกประเด็นนะเพราะฉะนั้นถ้าตัวเองมีความมั่นใจมีความจำและอธิบายเป็นเนี่ยก็ให้มาอยู่ที่ตัวเองประเด็นมันจะไม่ฟุ้งแต่คนอื่นตอบเนี่ยตอบลาดพลุ่งนี่ครับทีนี้ปัญหาสถานการณ์มันจะบานปลายเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยคนนั่งหัวเนี่ยคุณไอซ์คุณโรมเนี่ยเขาก็รู้ว่าเขาทั้งสองคนนี้เขามือฉมังเนี่ยยิ่งให้คนอื่นเนี่ยนะครับเป็นคนมาตอบถูกซักไล่เขาอาจจะจนมุมแต่เขานี่เตรียมที่จะตอบทุกประเด็นเพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยนะครับเขาปลัดกระทรวงดีก็ไม่ได้ขี้ไก่มั้งนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีความจำอะไรที่ดีบริหารข้อมูลครบถ้วนเขาต้องรู้ทั้งหมดแหละแล้วก็เลือกเส้นทางนี้เพราะถ้าเอาลูกน้องมาตอบเนี่ยนะครับเห็นหน้าพวกนี้ก็ตกใจเนี่ยไปเป็นเรื่องอีกนะสู้ว่าอยู่ในมือเขาคนเดียวซะดีกว่าก็เป็นไปได้อาจจะเป็นอย่างนั้นนะฮะซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าแรงจูงใจในประเด็นนี้คืออะไรนะครับแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับอย่างที่คุณท็อปบอกว่าเป็นไปได้ไหมถ้าสมมุติจะตรวจสอบโครงการก็ให้ตั้งคณะกรรมการมาชุดหนึ่งอาจจะมีคุณไอซ์มาร่วมตรวจสอบในการทำโครงการก็ได้ถูกต้องไหมที่คุณพูดไปเมื่อสักครู่นี้ผมหมายถึงว่าถ้ารัฐมนตรีจะหาวิธีสักวิธีหนึ่งที่จะสร้างความโปร่งใสและให้ผู้ที่ต้องการตรวจสอบเนี่ยได้เห็นทุกอย่างจริงๆเนี่ยมันมีวิธีอื่นที่มากกว่าการปล่อยให้สภาใช้กรรมธิการดิ้นรนและให้ปลัดมาตอบอย่างเดียวโดยที่สังคมยังไม่หายสงสัยเลยและภาพของท่านชัยชนกกับท่านไอซ์รัชนกที่สภานะฮะอันนี้มันเป็นความหวังหรือเปล่าที่จะมีโอกาสพูดคุยกันเนี่ยฮะถ้าปกติเขาเคลียร์กันหั่นผังนั้นคงไม่มานั่งอย่างน้อยคุยกันคือคุยกันก็คุยกันด้วยความ
ไอ้เรื่องนี้เนี่ยผมไม่รู้จะพูดยังไงคือโอเคผมสภาชุดนี้พี่ตุ๋ยไม่เคยเข้าไปเนาะแต่ผมอยู่สภาชุดนี้มาก่อนอันนี้เป็นปีกฝั่งขวาเป็นปีกของฝั่งพรรคฝ่ายค้านแล้วก็เป็นคุณชัยชนกเดินมาตรงนี้เพื่อจะมาพูดคุยคุณไอซ์ก็ชี้แจงแล้วว่าพยายามพูดคุยสอบถามว่าหลักฐานอันนี้เห็นหรือยังอันนี้เห็นหรือยังเนี่ยแล้วคุณชัยชนกก็ตอบเสร็จซึ่งแปลกมากเมื่อวานมาสภาได้วันนี้ไม่ยอมเข้ากรรมาธิการไปชี้แจงผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพราะว่าตอนสภาชุดที่แล้วเขาเคยมาชี้แจงอยู่ถามว่าจะมีโอกาสพูดคุยกันไหมถ้าเป็นนักการเมืองคนที่ชื่อรักชนกศรีนอกเนี่ยผมเห็นเขาในสื่อในกรรมาธิการและเจอกันหลังไมค์ยังไงเขาเป็นคนอย่างนั้นนะอย่าไปพยายามคุยตีสนิทเลยไอ้มันดูไม่ค่อยอยากจะสนิทกับใครเลยนะมันอยากทำงานอย่างเดียวแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรก็คุยพร้อมอธิบายไม่อยากจะต้องมานั่งอธิบายว่าตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้เนี่ยเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับปรากฏว่ามันมีภาพนิ่งที่ถูกแคปออกมาแล้วถูกแชร์ออกมาแล้วเหมือนกับว่าเหมือนคุณไอซ์ทำหน้าแบบยิ้มอะไรสักอย่างใช่ไหมกับคุณชัยชนกแต่จริงๆมีตัวละครอีกท่านหนึ่งนะฮะที่เดินเข้ามาก็คือคุณนันทนาสงประชาท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคภูมิใจไทยนะฮะเข้ามานี่ท่านนี้นะครับแล้วมันมีบางมุมบางจังหวะนะที่ปรากฏว่าภาพนั้นหลุดออกมาแล้วสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทำไมเหมือนดูแบบทำหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสหรืออะไรยังไงแต่จริงๆคุณไอซ์ก็เลยโพสต์ชี้แจงเรื่องนี้โดยบอกว่าบทสนทนาดังกล่าวนะเธอถามคุณชัยชนกบอกว่าพรุ่งนี้หมายถึงวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยคุณชัยชนกจะมาร่วมประชุมที่กรรมาธิการติดตามงบด้วยไหมคุณชัยชนกตอบว่าไม่มาให้ปลัดมาแทนและคุณไอซ์ก็ยืนยันบอกไม่มีดีลลับอะไรนะครับเพราะโอกาสที่ฝ่ายค้านจะเจอรัฐมนตรีมันไม่ง่ายนะตั้งกระทู้สดถามสดก็ไม่ค่อยมาตอบเชิญมากรรมาธิการก็ไม่ค่อยจะมาก็จะมีโอกาสแต่แบบนี้แหละที่น่าจะเข้าใจว่าตรงนี้เป็นฝั่งที่จะเดินไปสุขาไปเนี่ยในมุมนี้เห็นไหมมีการจับมือคุณนันทนานะครับแล้วมันเป็นภาพบางช่วงบางตอนออกมานะครับปกติเอาตรงๆเลยนะครับฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านในสภาฝ่ายรัฐบาลจะเดินมาหาฝ่ายค้านหรือฝ่ายค้านจะเดินไปหาฝ่ายรัฐบาลอันไหนมันเกิดขึ้นง่ายกว่ากันนะฮะคุณตู่ที่ผมมองเป็นเรื่องธรรมดามากโอเคจะได้เข้าใจตรงกันว่ามันไม่มีอะไรในกอไผ่ถูกต้องนี่ผมเสียดายว่านักการเมืองเนี่ยสสเนี่ยเขาบอกว่าอย่าคิดแต่หาเพื่อนตายหาเพื่อนกินยังไม่ได้มันไม่มีเวลาต่างคนต่างอยู่แล้วพอห้องอาหารเนี่ยมันไม่เป็นที่รวมคนเนี่ยนะครับเอาละค่าอาหารความจริงก็หักเงินเดือนผู้แทนนะแต่ว่ามันจะเป็นสถานที่ที่ฝ่ายค้านรัฐบาลจะได้เจอกันนั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนเป็นบรรยากาศแบบนั้นในร้านอาหารในห้องอาหารถูกต้องผมในสมัยเป็นผู้แทนฝ่ายค้านเนี่ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกสิริโชคโสภาเนี่ยก็ทุกนายกขอชวนคุยหน่อยชวนคุยหน่อยก็นั่นเราไปตักข้าวต่างคนต่างตักข้าวกันมาก็นั่งคุยมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยฟาดฟันกันในสภาเนี่ยฟาดกันเกือบตายนะลงมาข้างล่างก็ทักทายกันตามปกติแล้วการที่รัฐมนตรีเดินมาแบบนี้มันมีภาพเยอะแยะนะครับอย่าว่าแต่ชัยชนกเลยอนุทินชาญวีรกุลก็ชอบใช้วิธีนี้ในการเดินเข้าคือนักการเมืองเนี่ยเขาเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษคือฟาดกันเกือบตายนะครับพอเข้าข้างล่างก็ดีกันเหมือนเดิมก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมทีนี้ไอ้คนเนี่ยเหมือนคนไปดูหนังนะครับไปดูหนังก็อินบทนะครับทั้งผู้ร้ายพระเอกอะไรพวกนี้นักการเมืองก็เหมือนกันในขณะตรวจสอบก็ถึงเวลาก็ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสแต่คนมันอินคือคนเขามีความรู้สึกว่ามันไปยิ้มกับคนแบบนี้ได้ยังไงเห็นไหมนี่คือสภาพข้อเท็จจริงการเมืองคือการแสดงถูกไหมก็ไม่เสมอไปนั่นไงคือสมัยสภาของพี่ตู่กับสมัยสภามันไม่ใช่สภาผมหมายถึงว่ายุคสมัยพี่ไม่ใช่ผมยกตัวอย่างเนี่ยจะให้พูดหมดไหมเนี่ยก็พูดได้ในหลายๆมุมที่พี่ตู่เคยเจอแต่พี่ตู่อาจจะได้คุยกับคนที่อยู่กับการเมืองมานานกว่าผมแต่ผมยืนยันได้ว่าบางแอคหรือบางคนที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยให้คุยผมยังไม่อยากคุยเจอหน้าก็ยังไม่อยากไหว้มีผมกล้ายืนยันได้บางคนที่เป็นรัฐมนตรีผมเป็นฝ่ายค้านมาตลอดผมเคารพมีไม่ใช่ทุกคนเข้าไปแล้วจะสนิทสนมกลมเกี่ยวกันแล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะไอ้ภาพเมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติรัฐมนตรีก็เดินมาคุยกับผมบ่อยผมก็เดินไปคุยกับฝั่งนั้นบ่อยแล้วก็บางทีก็ต้องเดินมาคุยกันเพราะสถานการณ์บังคับบ่อยอย่างวันที่ยุบสภาวันนั้นคุยกันมั่วไปหมดเลยเดินมั่วหมดถ้าเขาจะคุยกันจริงๆเรื่องลับๆนะอันนี้ท่านผู้ชมได้รับทราบเขาไปคุยในห้องพักผู้แทนเขาไปคุยกันห้องหลังบัลลังก์เขาไปคุยในห้องท่านประธานเขามีห้องอีกเยอะให้คุยไม่มาคุยให้สื่อเห็นหรอกไอ้เนี่ยคุยการที่นั่งคุยหรือยืนคุยตรงเนี้ย
เป็นการคุยแบบโคตรจะเปิดเผยไม่มีอะไรเลย แล้วก็ถ้าถามว่ามันมีแบบเขาเรียกว่าไงนะเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษที่ด่ากันเสร็จไปกินข้าวด้วยกันมีไหมมันก็มีแต่ไม่ใช่กับทุกคนเพราะว่าพวกผมที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้มาจากรากของพ่อเป็นเพื่อนสสกับคนนี้ลูกโตมาด้วยกันวงการเมืองเมื่อก่อนมันแคบไอ้พวกผมเนี่ยมาจากไหนไม่รู้มาถึงปุ๊บก็มีสนิทกับบางคนที่คุยกันรู้เรื่องถูกคอแต่ไม่ใช่ทุกคนจริงๆแล้วทำไมมันถึงเกิดภาพนี้ทำไมคุณคิดว่าคุณชัยชนกเลือกที่จะมาใช้จังหวะนี้โอกาสนี้ในการมาเดินทางนี้เพื่อที่จะให้ออกมาเป็นข่าวให้ออกมาเป็นภาพให้ออกมาให้เห็นก่อนที่จะมีการประชุมกรรมาธิการวันนี้นิดนึงสั้นๆคุณคิดว่าเพราะอะไรมีจุดประสงค์ไหมเดี๋ยวพี่ตู่จะได้ลองวิเคราะห์ประเด็นนี้เสียดายที่ผมไม่ได้เข้าสภาชุดนี้เนาะผมเลยไม่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงแล้วก็ทำไมถึงเลือกเดินมาคุยกันเอาตอนนั้นคือคุณชัยชนกเคยเดินมาคุยกับผมตอนที่หลังจากขึ้นเป็นรัฐบาลชุดที่แล้วเขาเดินมาถามผมว่าผมเป็นรัฐมนตรีดีแล้วอะไรที่จะทำเรื่อง call center เรื่องอะไรพวกนี้โครงการต่างๆเนี่ยพี่มีอะไรจะผลักดันตอนนั้นคนที่คุยจะมีประกรณ์วุฒิมีผมแล้วก็มีสสสรัญเพื่อไทยเพราะว่าคุยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องดิจิตอลมาด้วยกันมาก่อนเขาก็เดินมาอย่างนี้แหละเป็นลักษณะของคุณชัยชนกแล้วเขาเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีที่เดินมาบ่อยๆมันจะมีแค่บางคนที่เดินมาแล้วรู้สึกว่าอันนี้เรื่องใหญ่มันจะมีแค่บางคนคุณชัยชนกเดินมาไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ถามว่าสื่อกำลังจับจ้องเรื่องอะไรอยู่สื่อเขาจะอยู่ปีกข้างบนเนาะเขาก็ต้องพยายามซูมหาละสสคนไหนหลับอยู่ตรงไหนบ้างสสคนไหนนั่งกดเกมสสคนไหนดูอะไรอยู่บ้างแล้วการที่เขาเรียกว่าไงสปอตอะไรตัวดึงเขาเรียกว่าตัวดึงกล้องผ่านมาเนี่ยมีอยู่ดาวสภาทั้งหลายเนี่ยจะมีกล้องตามตลอดดังนั้นเนี่ยผมถ้ามองแบบความเก่าการเมืองคุณชัยชนกนะคือเดินมาเพื่อจะทำให้เกิดอะไรนะเขาเรียกว่าการแบบเบี่ยงประเด็นด้วยไหมเนี่ยผมไม่รู้แต่คุณไอซ์ตอบไปแล้วคุณคิดไงให้มูฟนี้เขาก็มีภาพเป็นปกตินี่แหละแต่บางคนผมก็บอกเลยว่าสู้ก็สู้เต็มฟ้องก็ฟ้องเต็มดำเนินคดีเต็มแต่ว่าเวทีการเมืองไม่ใช่เวทีการชกต่อยไงมันเป็นเวทีพูดนะครับในสภาก็ฟาดกันนะครับที่ไม่ใช่หัวข้อแบบนี้ภาพปรากฏการทั้งไอทั้งชัยชนกเนี่ยนะผมมองดูว่าเป็นปรากฏการปกตินะและความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับนักการเมืองอย่าว่าแต่นั่นแหละเขาเนี่ยผู้นำจิตวิญญาณเวลาเจอบิ๊กแดงก็ถูกปิดตาก็ไปพบเหมือนกันใช่ไหมนั่งรถเพราะฉะนั้นคือการเมืองมันไม่มีใครพิเศษวิโสอะไรหรอกเพียงแต่ว่าในการทำหน้าที่มันต้องซื่อสัตย์กับตัวเองส่วนในการพบปะเนี่ยนะครับเจอในลักษณะแบบนี้ไม่ว่าต่อหน้ารับหลังเนี่ยนะครับหลักการก็คืออะไรมิฉะนั้นเนี่ยนะครับพรรคประชาชนจะไปยกมือให้พรรคภูมิใจไทยได้ไงจากการจะตั้งรัฐบาลถ้าไม่ไปอีออกันก่อนหน้านี้จะทำยังไงคือที่อธิบายเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนเก่าไม่ชอบในลักษณะว่าตัวเองจะดีกว่าคนอื่นอย่าบอกเนี่ยจะนั่งพูดกันหมดมาพี่ตู่อาจจะรู้เรื่องพรรคผมในบางมุมที่ผมไม่รู้ผมก็อาจจะรู้บางมุมในพรรคผมที่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แต่ว่าที่เราเห็นไงผมก็จะพูดในมุมที่ผมเห็นไงคือถ้าวิเศษกันเนี่ยไปยกมือให้เขาทำไมมันไม่ใช่เรื่องวิเศษไม่วิเศษผมแค่อธิบายให้ฟังว่าพี่จะตัดสินว่านักการเมืองทุกคนเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันทั้งหมดผมยืนยันจากใจผมไม่ใช่อย่างน้อยในพรรคผมเนี่ยผมรู้ว่ามีคนหลายเผ่าพันธุ์หลายรูปแบบอยู่ในการเมืองเวลาเดียวกันอยู่พี่ก็อาจจะเจอคนที่เป็นคนการเมืองคนละรูปแบบกับพี่อยู่ในเวลาเดียวกันกับพี่เหมือนกันเขาจึงเรียกว่าที่ผมบอกมนุษย์พันธุ์พิเศษนะมันไม่ใช่ว่าพันธุ์เดียวกันพันธุ์พิเศษก็คือว่ามันไม่เหมือนมนุษย์ปกติอ่ะเพราะว่าการเมืองนี่คือการฟาดฟันอะไรกันไปนี่ผมนี่เห็นไหมนี่ไอ้เขาตรวจสอบกระทรวงดีก็พูดคุยก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วชัยชนกก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคือผมก็ดูบรรยากาศนี่มันเป็นเรื่องปกติไงคือถ้าเป็นคนไม่ใช่พันธุ์พิเศษเนี่ยฟาดกันขนาดนั้นมันจะคุยกันได้ไงเห็นไหมเขานักการเมืองเขาจึงเรียกว่าเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษไอ้ในพิเศษมันก็มีหลายพันนะซึ่งก็ไม่เหมือนกันนะครับบางคนไม่เคยยกมืออภิปรายในสภา500 คนมีคนพูดทั้ง50แต่ละยุคแต่ละสมัยมันพิเศษคนละแบบอ่ะโอเคแต่ว่าไม่ใช่ว่าที่บอกว่าพิเศษมันคือต้องเข้าใจไม่ได้เหมือนกันมันไม่ได้เหมือนกันหมดก็นี่มันก็ถูกต้องนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าไอ้มนุษย์ปกติธรรมดามันมีที่ไหนอ่ะที่ฟาดฟันกันแล้วฟาดฟันแล้วมานั่งคุยกันได้ปกติยืนคุยกันเองกันทุกไทยเนี่ยก็มันไม่ได้เป็นเวทีที่ฆ่ากันนะสภามีเป็นเวทีทำเยอะคือการพูดโอเคเอานะครับเข้าใจได้อันนี้คุณท็อปไปผมไปอีกเรื่องนึงแล้วกันคุณหนุ่มเมืองจันทร์หน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับคุณหนุ่มเมืองจันทร์โพสต์แบบนี้คุณสรกลอดุลยานนท์นะนักคิดนักเขียนชื่อดังนะครับพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์
โพสต์แบบนี้ครับกลเกณฑ์การเมืองโดยมีการถอดรหัสออกมา4กลยุทธ์หลักๆของเกมการเมืองคือ 1. ถ้าจวนตัวก็ถอยหรือยกเลิกเพื่อลดแรงกระแทก 2. จุดไฟกองใหม่สร้างข่าวใหม่มากลบข่าวเก่าที่กำลังโดนถล่มอยู่หรือ 3. เล่นเรื่องเล็กกลบเรื่องใหญ่เถียงประเด็นหลักไม่ได้ก็หยิบเรื่องเล็กๆมาขยี้ให้คนดูเนี่ยลืมเรื่องใหญ่ไปซะ 4. ทำลายความน่าเชื่อถือขุดรอยตำหนิหรือใช้กลไกอำนาจรัฐสร้างคดีเพื่อดิสเครดิตและสร้างความพะวักพะวงให้ฝ่ายตรงข้ามซึ่งพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์เนี่ยโพสต์ทิ้งท้ายไว้แบบเจ็บแสบมากๆนะครับบอกว่าช่วง 2-3 เดือนของรัฐบาลชุดนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้เกือบครบทุกกลยุทธ์แล้วครับ โอ้โหอย่างนี้คุณผู้ชมทั้งสองท่านมองยังไงว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ากลเกมการเมืองนะตอนนี้เขาบอกรัฐบาลชุดนี้นะรัฐบาลชุดนี้ใช้กลยุทธ์เกือบครบทุกกลยุทธ์แล้วอ่ะคิดเห็นอย่างไรผมขออนุญาตตรงนี้มอบของก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวฟังเพราะถ้าพูดแล้วจะไม่ได้ใช่ไหม ไม่ให้อมไว้ก่อนลื่นคอในการพูดนะฮะขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนครับขอบคุณนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับอันนี้คุณอาจจะต้องดม6หลอดพร้อมๆกันเลยนะพี่ตู่7หลอดนะขอบคุณมากนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างทกไม้เที่ยงนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ตู่เราเข้มกันหน่อยพี่ท็อปดูท่าทางง่วงแล้วเนี่ยต้องเจอนี่หน่อยโอ้ตื่นเลยเจอพี่ตู่เมื่อกี้ อย่างนี้ถึงแม้จะดูดุเดือดนะฮะแต่จริงๆไม่มีอะไรกันนะตัวนั้นกันนะเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทนะครับได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟครับขอบคุณมากๆครับบัดดี้ดีนครับคุณผู้ชมครับโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะฮะสายช็อปออนไลน์กับโครงการไทยช่วยไทยเพิ่มรายได้ SME ไทยนะครับรวบรวมเอาสินค้าเด็ดจากผู้ประกอบการ SME ทั่วประเทศนะครับตอนนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าและ Thailand Postmart ก็คือจับมือ Thailand Postmart จัดแคมเปญกระตุ้นเศรษฐกิจแจกส่วนลดกันจัดเต็มเลยนะฮะซื้อ200จ่ายแค่100เดียวที่ Thailand Postmart นะครับพิเศษสุดๆครับสามารถใช้คูปองส่วนลดซื้อ200ลด100แถมส่งฟรีได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่25 มิถุนายนนี้25 มิถุนายนนี้นะครับมีการแจกคูปองส่วนลดแบบนี้ใครที่เล็งของกินของใช้เด็ดๆเอาไว้เข้าไปช็อปอุดหนุนได้นะที่ Thailand Postmart นี่คือของคนไทยแพลตฟอร์มของคนไทยแท้ๆรีบเข้าไปกดรับโค้ดด้วยนะครับสิทธิ์มีจำนวนจำกัด Thailand Postmart ครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ตู่ผมว่าพี่อันนี้พี่ไปใช้ที่บ้านได้ใช้ที่พี่ที่ทำงานร้านอาหารของพี่ก็ได้อันเนี้ยของดีผมบอกได้เลยอันนี้ครับมีร้านอาหารเหรอพวกน้องๆก็ทำไงว่างๆไปกินเหล้าเลยไม่นี่ออกรายการป่ะสวยละ ไม่เป็นไรออนไลน์เพราะห้องน้ำที่ดีนะครับสะท้อนถึงภาพลักษณ์ที่และรสนิยมที่ดีนะครับแอปซิวโนนะครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมครับสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าในห้องน้ำนะครับด้วยแอปซิวโนหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ร้านไทย Detergent Shop นะครับนี่คือ
apps Urbano นะครับ thailandpostmart.com เข้าไปเลยนะครับจาก Thai Detergent Shop นะครับขอบคุณมากๆครับ apps Urbano นะครับตำโอเคเอาละคุณผู้ชมโอเคอย่างนี้นะฮะน้องโบ ครับ บอกว่าพี่อ่านใหม่อ่านใหม่คืออ่านอะไร เดี๋ยวจะขึ้นภาพพร้อมกันคุณผู้ชมได้ดูว่าการถอดรหัสของพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ ครับ เขาวิเคราะห์ยังไงดีมากนะ เอาทีละ เขาบอก ข้อ นี่คือ เลย เกมการเมืองยังไงหนึ่งนี่ฮะอยู่ไหนอ่ะเอาภาพมาเลย จัดมาหนึ่งมาเลย ภาพขึ้นมา ทีมงานที่น่ารักของผม love you the best ไทยช่วยไทยอันนี้นี่ภาพขึ้นไทยช่วยไทยเหรอโอเคหนึ่งถ้าจวนตัวแล้วถอยหรือยกเลิกเพื่อลดแรงกระแทกยกตัวอย่างเช่นผมพูดเลยนะลดหย่อนภาษีเลี้ยงดูบุพการีจำได้ไหมที่เป็นประเด็นถอยแล้วฮะหรือยกเลิกสองครับจุดไฟกองใหม่สร้างข่าวใหม่มากลบข่าวเก่าที่กำลังโดนถล่มอยู่ก็เลยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าอันนี้มันยังไงเนี่ยผู้ว่าซีฟู้ดเป็นไปได้ไหมลองผู้ว่าซีฟู้ดสร้างข่าวใหม่มากลบข่าวเก่าหรือเปล่าผมไม่รู้กรณีนี้3ครับเล่นเรื่องเล็กกลบเรื่องใหญ่เถียงประเด็นหลักไม่ได้ก็หยิบเรื่องเล็กๆมาขยี้ให้คนดูลืมเรื่องใหญ่ไปนี่ฮะเรื่องเล็กเอามากลบเรื่องใหญ่และ4ทำลายความน่าเชื่อถือขุดรอยตำหนิหรือใช้กลไกอำนาจรัฐสร้างคดีเพื่อ discredit และสร้างความพะวักพะวงให้ฝ่ายตรงข้ามอันนี้คือคดีแล้วฮะ forex ป่ะฮะก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาเขาบอกรัฐบาลชุดนี้ใช้เกือบทุกกลยุทธ์แล้วพี่ตู่ก็ถูกทุกข้อ วิเคราะห์เพิ่มเติมเพราะว่านี่นะครับเหตุที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ได้ถึง9 ปีเนี่ยครับเขาเป็นเผด็จการที่ยอมงอแต่ไม่ยอมหักคือถ้าเขาเป็นประเภทหักแล้วนะครับยอมหักไม่ยอมงอเนี่ยเขาจะอยู่ได้ไม่กี่ปีอยู่9 ปีเขายังนับได้6 ปีเลยเพราะว่าเช่นปิกอัพนะครับนั่งข้างหลังไม่อนุญาตเนี่ยถอยอันไหนไม่พอใจถอยไอ้เสือถอยคนก็เข้าใจก็ไม่สนใจละเห็นไหมเขาก็อยู่กันได้ยาวทฤษฎีนี้ทางการเมืองเนี่ยมันใช้ตามปกติไอ้ที่น่ากลัวในอดีตเรื่องที่กล่าวหาเรื่องการทุจริตในอดีตนะครับเขาเรียกว่าเอาทุจริตใหม่มากลบทุจริตเก่าทุจริตเก่าด่าพอสักพักมีเรื่องทุจริตใหม่ขึ้นมาเนี่ยคนก็เลยเฮมาด่าที่เรามันเป็นสังคมไทยมุงเนี่ยรถคันนี้เพิ่งชนกันคนก็ไปมุงเอาชนคันใหม่ก็บูแล้วในคันนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นทั้งหมดมันเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองเป็นศาสตร์ตามปกติในการเบี่ยงเบนทุกเรื่องราวก็อยู่ที่ใครจะบริหารศิลปะที่จะมีความเท่าทันกันหรือเปล่ามีทุกยุคทุกสมัยมีทุกยุคทุกสมัยเป็นเรื่องปกติไอ้นี่เนี่ยครับที่คุณหนุ่มเมืองจันทร์ออกมาเขียนเนี่ยมันโบราณการมามากแล้วมันก็ใช้ตำรานี้กันมาทั้งนั้นนะครับพูดเรื่องหนึ่งเพื่อจะไปกระทบอีกเรื่องนึงบางทีเนี่ยไอ้ที่พูดเรื่องนี้ต้องการเป้าอีกอย่างหนึ่งพูดซ้ายต้องการเอาขวาพูดขวาต้องการเอาซ้ายพูดไปหน้าเอากลับหลังมันก็แทคติกกันอย่างนี้ทั้งนั้นคือเรานี่ก็มันก็ไม่ค่อยถนัดแต่ว่าไอ้ทฤษฎีเขาเรียกว่าบางทีก็อยู่ดีๆลุกขึ้นมาฟาดโครงเขาว่าไปฟาดเขาทำไมก็ตีให้มันร้องว่ามันอยู่ตรงไหนมันหายไปหลายวันแล้วจะได้รู้ตีให้ร้องคือให้ความว่าเฟี้ยงไปเจออยู่นู่นเจอนู่นคือไม่ความหาตัวมาหลายวันว่าถ้าไม่ปรากฏตัวยิ่งน่าสงสัยคือสารพัดเนี่ยนะครับรูปแบบเนี่ยนะครับนักการเมืองรุ่นเก่าๆเนี่ยซึ่งเป็นคนละยุคกับคนนี้นะเหล่านี้นะคือผมก็ยังมองว่าไอ้ทฤษฎีนี้ก็ยังถูกนำมาใช้กันตลอดแม้ว่านี่ครับเราจะมาถึงยุค AI ก็แล้วแต่เนี่ยแต่ยุคของโบราณกาลเนี่ยก็ถูกประยุกต์ใช้กันเป็นเรื่องปกติทั้งที่เราก็รู้ว่ามันเป็นกลยุทธ์เราก็ยังหลงไปกับมันอย่างนี้นะเราก็ยอมรับไปกับมันคนไทยเรามีทนายปีศาจเรามีนักการเมืองปีศาจนะครับมันมีปีศาจกันทุกระบบนะครับคือหมายความว่าทุกอาชีพมันมีปีศาจอยู่หมดมันก็เป็นเรื่องปกติมากบางครั้งเนี่ยเวลานักการเมืองพูดบางทีเราก็ต้องบางทีเวลาบางคนพูดเนี่ยอยู่ในสภามันพูดไปทางซ้ายไปดักทางขวาเลยเป๊ะก็คือหมายความก็เป็นเรื่องนะครับคือมันเป็นศิลปะนะครับบางทีก็พูดจริงนะผมชอบกระเซ้าในสภาเวลาลุกขึ้นมาตอบโต้ว่าท่านประธานที่เคารพเมื่อกี้รองนายกพูดจริงอยู่ตอนหนึ่งก็ต้องยอมรับไม่ใช่ตอนนั้นสมาชิกพูดหนึ่งตอน
อยู่ตอนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าท่านพูดความจริง คือตอนที่ท่านแนะนำตัว หลังจากนั้นเท็จ100%ผมฟังอยู่อันนี้ ผมฟังอยู่ผมฟังพี่ตู่อยู่อันนี้ อันนี้เด็ด พูดความจริงอยู่ตอนเดียว ตอนแนะนำตัว เวลาแนะนำตัว ครับ เหลือเท็จหมดอ่ะคุณคิดไงกับสิ่งที่พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ เป็นข้อเท็จจริงไม่ปฏิเสธว่าเป็นกลเม็ดทางการเมืองอย่างผมเนี่ยโดนประจำเวลากำลังพูดเรื่องวาระประเทศวาระนู่นวาระนี่ไม่ได้โดนแค่ในสภาไม่ได้โดนแค่กับตัวโดนในโซเชียลก็มีโอ้จะไปโทษใครได้ก็ส้มมันโหวตน้ำเงินมาเองเดี๋ยวก็ลากไปทางนั้นเดี๋ยวก็บอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วทำไมตอนนั้นส้มไม่ทำล่ะพรรคประชาชนโดนอย่างนี้มาตลอดแล้วคือผมเองก็โดนถามว่าทำไมไม่สู้กลับคือเขาเรียกว่าไงอ่ะผมอาจจะยังเป็นนักการเมืองไม่เต็มตัวด้วยแม้จะมีบางมุมรู้สึกว่าอยากจะเข้าใจการเมือง และเป็นการเมืองเข้าใจนะเข้าใจแต่เป็นคือแบบรีแอคได้ทันด้วยความเก่าเนี่ยบางทีก็อยากจะเป็นเหมือนกันแต่คือใจเราอ่ะพวกผมมาเป็นนักการเมืองได้โดยความเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นหนีเลยอะพี่มาจากไหนไม่รู้นั่นคือคุณอาจจะไม่ใช่ทุกคนในพรรคประชาชนเป็นแบบคุณนะใช่ผมไม่เหมารวมก็เหมือนกันเองที่พี่ดูอาจจะไม่ใช่ทุกคนแบบเป็นพี่ตู่ผมไม่เหมารวมแต่คือหลายๆครั้งเนี่ยคนที่ขึ้นมามีบทบาทโดดเด่นในพรรคหลายๆคนเดี๋ยวพี่ตู่จะบอกว่าเดี๋ยวว่าชื่อมาสิเดี๋ยวผมกลัวอันนั้น คือหลายๆคนขึ้นมาแล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่จะทำเนี่ยคืออยากแก้ปัญหาวาระของเราที่ประชาชนฝากมาจริงๆฉันอยากทำแค่นั้นเลยฉันไม่ได้มีอเจนดาไม่มีธุรกิจอะไรอื่นๆไม่ได้มีเพื่อนที่ต้องมาเกรงใจกันเพราะไม่เคยรู้จักกับคนพวกนี้มาก่อนเลยเดินเข้ามาถึงวันแรกแม่งคนนั้นคนนี้จับกลุ่มคุยกันหมดพวกเราเนี่ยไม่รู้จักใครเลยก็นั่งคุยกันเองว่าเฮ้ยบ้านคุณปัญหาอะไรบ้านคุณปัญหาอะไรเรื่องนี้จะเป็นกระทรวงนี้นะเรื่องนี้เราน่าจะต้องไปผลักดันผ่านอันนี้นะเฮ้ยคุณตั้งกระทู้สิคุณเอาเข้ากรรมธิการนี้สิเราคุยแต่ภาษาแบบนี้กันน่ะมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันก็ดีนะที่คุยกันภาษาแบบนี้ในพื้นที่แห่งอำนาจจริงๆเพราะไอ้ภาษาการเมืองแห่งความเก่าเกมมันพาประเทศมาได้แค่นี้แหละครับประเทศไทยมันมาผ่านความเก่าการเมืองได้แค่นี้แหละครับพวกผมมันมาแต่แพชชั่นมาแต่ความใสมาแต่ความตั้งใจและไม่คิดจะเป็นนักการเมืองไปตลอดชีวิตเรามาเพราะสถานการณ์มันพามาใครจะไปรู้ต่อไปผมดูพี่ตู่อยู่ในสภาผมยังนั่งขำอยู่กับเพื่อนอยู่เลยว่าโอ้โหในสภานี้จริงๆมันเป็นยังไงวะจะเอาเรื่องของประชาชนเข้าไปในสภาเนี่ยมันต้องทำขนาดไหนวะถ้าพาคนไปม็อบพาไปยื่นหนังสือคนเดียวได้ยื่นกับยามถ้าพากันไป10 คน 20 คนคุณจะได้ยื่นหนังสือกับเลขากรรมาธิการถ้าไปสัก100 คน1,000 คนคุณถึงจะมีโอกาสเจอสสหรือรัฐมนตรีพวกผมอะโตมากับเรื่องแบบนั้นก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเกิดเข้ามาทำงานการเมืองจริงอะแล้วคุยแต่เรื่องปัญหาชาวบ้านอย่างเดียวคุยแต่เรื่องปัญหาประเทศอย่างเดียวมันจะเป็นยังไงวะก็เลยไม่ได้สะสมวิชาความเก่าทางการเมืองมาเพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้ชอบการที่เห็นนักการเมืองต้องมานั่งเถียงกันเวลาเถียงจริงๆเนี่ยมันต้องเถียงเพราะว่าบางเรื่องคือบอกนี่มันเกินไปแล้วต้องเถียงแล้วต้องสู้แล้วแต่เราไม่อยากไปอยู่จุดนั้นน่ะคุณก็เลยไม่ได้เป็นสสต่อไงก็ช่างมันเถอะผมไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตต้องเป็นนักการเมืองไปตลอดผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต้องเป็นสสไปตลอดผมมีบางจังหวะที่เสียดายอย่างเรื่องซิงเคยหยวนกลับมาเปิดเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมเป็นกรรมธิการอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่ง่ายแน่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลผมทำอะไรได้มากกว่านี้แน่โอเคแต่ผมก็แพ้ความเก่าทางการเมืองแล้วมันก็กำลังพาประเทศกลับไปอยู่ในจุดที่ต้องใช้ความเก่าทางการเมืองทำงานการเมืองกันอย่างเดียวส่วนไอ้คนแบบพวกผมเนี่ยจะถูกกันออกไปเพราะว่าพวกผมมันไม่รู้จักการเมืองอันเนี้ยผมก็ต้องถามแหละว่านี่คือประเทศที่เราฝันให้เป็นหรือเปล่าล่ะงั้นนิดเดียวผมมีลึกประเด็นหนึ่งที่จะถามแต่พี่ตู่จะตอบอะไรในประเด็นนี้ไหมฮะที่คุณท็อปพูดก็มีเหตุผลนะคือการเมืองก็ชนะสลับแพ้นี่เป็นเรื่องปกติค่ากำลังใจเขาทำขยันพื้นที่นี่ก็ยังทำบทบาทอยู่ก็โอกาสกลับมันก็เห็นมันก็มีอยู่คือเรื่องการเมืองเรื่องแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติที่สำคัญก็คือว่าอย่าไปเข้าใจว่าจะต้องเป็นสสเท่านั้นจึงจะสามารถทำอะไรได้สมัยก่อนเนี่ยผมอยากเป็นผู้แทนเพราะเราไม่มีระบบโซเชียลมีเดียไม่มีอะไรเนี่ยต้องการไปพูดในที่ประชุมสภาเพราะเขาถ่ายทอดช่อง11นะครับหรือว่าวิทยุ 87.5ไอ้ประธานโทษ 97.5 เพื่อให้เขาได้รับฟังการถ่ายทอดแต่บัดนี้เนี่ยนะครับเราอยู่ตรงไหนก็ได้เนี่ยเป็นอดีตผู้แทนแต่พูดเนี่ยคนก็ฟังเข้าใจจะพูดคนเดียวในมือถือคนก็ฟังได้ยุคนี้มันเป็นยุคมันไปไกลเพราะสภามันเป็นเรื่องเดียวคือเรื่องพูดเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่หยุดทำหน้าที่เดี๋ยวก็กลับมาอายุยังเหลือเฟือโอเคเหลือเฟือยังเหลือเยอะคุณท็อปอายุเท่าไหร่37ปีนี้37โอ้ยเหลือนี่ดูคนนี้เขาจะออกมาแล่นเนี่ยผมยังมีโอกาสแก่นะครับดีครับนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าอิจฉาเราต้องมีโอกาสแก่ไหมผมยังมีโอกาสแก่
ผมก็ให้กำลังใจสองคนเนี้ย ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอางี้เรื่องเดียวสั้นๆนะฮะเพราะผมอยากรู้เหลยว่ามันมีรอยร้าวเกิดขึ้นหรือเปล่าฮะในรัฐบาลโดยเฉพาะ เตรียม คุณอ มาพู นุ ด ทิ แต่ น เรื่อง ชา นี้ ญ แหละ วีรกูลใช่ไหม เตรียมเรื่องนี้แหละมาผม คุณอนุทินชาญวีรกูลกับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการประเด็นสั้นๆอย่างนี้ครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีนะท่านอนุทินมีคำสั่งดึงอำนาจกำกับดูแลและตำแหน่งประธานบอร์ดเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกก็คือ EEC คืนจากท่านรองนายกพิพัฒน์รัชกิจประการโดยรายงานข่าวบอกว่าไม่มีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าด้วยนะครับซึ่งหมายความว่าคุณพิพัฒน์เนี่ยจะไม่ได้กำกับดูแลสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจนะเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือว่า EEC อีกต่อไปวันต่อมาครับก็คือเมื่อวานนี้นักข่าวก็ไปถามท่านพิพัฒน์น่ะถึงเรื่องนี้ท่านพิพัฒน์ว่ายังไงเอาปล่อยเสียงกันหน่อยครับ ส่วนนี้ในส่วนนี้ก็ต้องไปเรียนถามท่านนายก ตรงนี้ถือว่าเป็นการลดบทบาทท่านไหมครับไม่ละครับถือว่าทุกคนก็ทำหน้าที่ได้เท่ากันซึ่งเดี๋ยวท่านนายกเขาว่าอาจจะมอบหมายอย่างอื่นให้ทำต่อ คนก็จับจ้องเพราะว่าก่อนหน้านี้เองใต้ก็คิดว่าท่านจะได้ดูค่ะเรื่อง3จังหวัดก็ไม่ได้ดูมา EC อีกมันเป็นปัญหาภายในหรือเปล่า สามจังหวัดนั้นเป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศที่เราต้องการความสงบแล้วก็เลยให้ทางรัฐมนตรีต่างประเทศท่านรองศรีหศักดิ์ช่วยดูแลในส่วนนั้นนะครับแต่ว่าจนถึงขณะนี้ท่านนายกก็ยังไม่ได้แจ้งเหตุผลที่เอา EC มาดูเองใช่ไหมคะก็รอให้ท่านนายกกลับจากรัสเซียก่อนนะครับถือว่าตรงนี้บทบาทของใครก็ของคนนั้นนะครับผมเองทำหน้าที่ได้ทุกหน้าที่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องนั้นซึ่งคำว่ารอยร้าวไม่มีเกิดขึ้นในพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้วให้สบายใจได้นะครับดูสีหน้าท่าทางของท่านพิพัฒน์นะครับคุณผู้ชมครับวิเคราะห์กันต่อถ้าใครติดตามข่าวตอนคุณพิพัฒน์เวลาออกมาให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งนะครับว่าลีลาท่าทางเป็นยังไงมาเปรียบเทียบกับวันนี้หน่อยนะฮะคุณผู้ชมกับกรณีนี้ต่อมาคุณอนุทินซึ่งตอนนี้ก็ปฏิบัติภารกิจที่ประเทศรัสเซียนะครับท่านก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้บอกว่าที่ผ่านมาท่านพิพัฒน์นะครับมีหน้าที่พัฒนาโครงการนะให้เข้าที่เข้าทางแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่จะเอา EEC ไปขายให้กับนักลงทุนต่างประเทศมาลงทุนในโครงการนี้ผมจึงดึงอำนาจกลับมาเพราะผมถนัดในด้านการขายมากกว่าท่านพิพัฒน์พูดอย่างนี้เลยนะความหมายคือโอเคท่านพิพัฒน์ทำโครงสร้างต่างๆอะไรเรียบร้อยใช่ไหมโปรดักชันไปส่วนเซลล์มาร์เก็ตติ้งผมมาเดินทางต่างประเทศผมไปขายงานดึงอำนาจกลับมาจากท่านพิพัฒน์เอาอย่างนี้มีคนจับตาว่าตกลงนี่มึงคือรอยร้าวหรือเปล่าระหว่างคุณอนุทินกับท่านพิพัฒน์เอาถามผู้ตูก่อนฮะเอาแบบกระชับคือโดยธรรมชาติของคุณอนุทินเนี่ยชอบแจกงานไม่ชอบเอางานมาคือมีงานแจกคนนู้นคนนี้คนนู้นรัฐมนตรีนู่นรัฐมนตรีนี่ก็เป็นเรื่องแรกที่เป็นข่าวว่าคุณอนุทินเอา EC มาไว้ที่ตัวเองคือผมก็ยังเชื่อว่าทางการเมืองเนี่ยนะครับสองคนนี้ระหว่างคุณพิพัฒน์กับนายกอนุทินเขาเนี่ยยังไงเขาก็ต้องคุยกันและก็โดยความจริงเนี่ยนะครับงานมันแต่ละคนมันก็ล้นมือกันทั้งนั้นคือปัญหาว่านี่นะครับเหมือนสมัยก่อนเวลาเป็นคณะกรรมการแต่เยอะแยะกันไปหมด1 คนไม่รู้กี่10 ชุดแล้วก็งานมันไม่มีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าในกรณีนี้เนี่ยซึ่ง EEC ก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้านอกจากความเสียหายนะที่ผ่านมาเนี่ยคือไอ้ที่เป็นคุณเนี่ยยังไม่เห็นเนี่ยเป็นโทษในเห็นแล้วและแม้กระทั่งไอ้รถไฟ3 สนามบินเนี่ยยังไงก็มีทิศทางว่ายังหาความสำเร็จได้ยากอยู่ผมก็มองว่ากรณีเคสของคนนี้ยังไงมันก็หนีกันไม่พ้นนายกรองนายกหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคซึ่งเนี่ยครับผมก็มองว่าเขาต้องคุยกันแล้วแหละไม่ได้มีอะไรนะครับเพียงแต่ว่าในทางการเมืองดูเสมือนหนึ่งว่าแววตาก็ดูน่าจะมีปัญหากันบ้างแต่ว่าลีลาของคุณอนุทินเนี่ยนะครับคือเขาอาจจะเหมือนกรณีเรื่องพูดในที่ประชุมของมหาไทยแต่เวลาลงดาบไม่นะแต่ละคนก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดความเสียหายวินกันทุกฝ่ายพูดถึงรองซีฟู้ดถูกต้องใช่ไหมที่ภูเก็ตจากภูเก็ตไปนครจากภูเก็ตไปสงขลานะครับมีคนขาดทุนคนเดียวคือจากนครไปสมุทรสาครเพราะว่านครกับสงขลาในจังหวัดผู้แทน9 คนภูเก็ตนี่3สมุทรสาครนี่3นะครับก็ถ้าอธิบายมุมดีก็เข้าใกล้กรุงเทพหน่อยแล้วผู้ว่าก็มาเป็นรองปลัดก็ไปเป็นผู้ว่าก็สลับในวงการมหาไทยนี่ก็เรื่องปกติแต่ว่าไม่มีใครเสียหายเลยนี่นะครับทีนี้ผมก็สงสัยก็บางทีก็สงสัยเหมือนกันทำไมผู้ว่าก็ไม่พูดรองก็ไม่พูด
นะครับในเรื่องที่ปรากฏเป็นข่าว แต่ว่าพอกรณีเรื่องคุณพิพัฒน์ผมก็เชื่อว่าคู่นี้ยังไม่มีอะไรที่ยังจะต้องหักกัน โอเคคุณท็อปวิเคราะห์ไงครับ สำหรับผมนะมีรอยร้าวแล้วก็ไม่ได้ร้าวแค่ระหว่างแค่2ท่านนี้มีอีกหลายรอยจากอีกหลายกลุ่มที่โดนเบี้ยวว่าถ้ามาครบจังหวัดหรือในซุ้มโควต้าถึงได้รัฐมนตรีแน่แล้วไม่ได้บางคนไม่ได้กระทั่งประธานกรรมาธิการงอนกันสะบัดข้างในยังไม่รู้จักชื่อกันหมดเลยมั้งป่านนี้สสภูมิใจไทยเซตนี้ทั้งเซตเหรอใช่เพราะเขาอยู่กันเป็นซุ้มแล้วก็ซุ้มที่ดูเหมือนว่าได้เกินหน้าเกินตาทั้งที่ไม่ได้ทำเท่ากับคนที่เข้ามาทีหลังพูดตรงๆเลยก็คือซุ้มลูกเทพซุ้มลูกเทพคาบิเนตบรรดาลูกเทพคาบิเนตเนี่ยเป็นที่หมั่นไส้เป็นอย่างยิ่งแต่ก็ไม่กล้าทำอะไรกันมากส่วนกวนของอื่นๆที่เป็นผู้ใหญ่เดิมในพรรคเนี่ยณเวลานี้ก็มีคนของตัวเองที่ควรจะได้โตแต่แย่งกันอยู่แล้วล่ะเพราะว่าตำแหน่งมันมีน้อยกว่าคนของตัวเองดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีปัญหากันเยอะว่าตกลงนี้เอายังไงการที่อยู่ดีๆเนี่ยนายกดึงเอา EEC Eastern Economic บ้านผมเนี่ย Eastern Economic of China เนี่ยเฮ้ยคอริดอร์เอาเหรอเห็นจีนเต็มเลยตอนนี้พี่ตู่ไว้แวะไปดูตอนนี้ อ่านภาษาไทยแทบไม่เจอแล้วนะป้ายร้านเนี่ยเป็นร้านจีนเกือบหมดแล้วไปลองดูการที่อยู่ๆดึงกลับมาโดยที่บอกว่าเดี๋ยวไปขายเองเนี่ยคุณอนุทินเขาไม่เข้าใจใช่ไหมว่างานทูตพาณิชย์ที่ประจำตามประเทศต่างๆก็มีเอาโปรเจกต์ไปแล้วเร่งไปปิดจ็อบก็พอไม่ต้องพยายามทำตัวเป็นคุณเศรษฐาก็ได้จะพยายามทำตัวเป็นคุณเศรษฐาทำไมก็เห็นมาแล้วว่ามันไม่ใช่แบบนั้นดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณพิพัฒน์พูดกับคุณอนุทินพูดเนี่ยคือการพูดกลบสิ่งที่เป็นความขัดแย้งที่เห็นได้ด้วยตาอันนี้คือเห็นได้ด้วยตายิ่งกว่าตอนคุณธรรมนัสอีกตอนคุณธรรมนัสยังปิดห้องคุยอันนี้นี่คือโชว์ผ่านการใช้ power เลยนะแล้วไอ้ที่ตอนแรกอะไรนะตั้งครม.มาแล้วทำเป็นคลัสเตอร์บริหารงานร่วมกันตอนนี้ไม่บริหารร่วมกันแล้วเหรอจำได้ป่ะตอนคุณอนุทินบอกว่าเดี๋ยวรอบพรรคประชาชนทำเป็นคลัสเตอร์บริหารงานร่วมกันแล้วตอนนั้นก็เป็นพรรคใครพรรคมันอันนี้ก็พรรคเดียวกันไม่ทำงานร่วมกันแล้วเหรอว่าท่านทำอะไรไว้พร้อมแล้วผมอะไรไปขายได้บ้างก็ทำงานร่วมกันไปสิไม่เห็นต้องดึงอำนาจกลับเลยคืออันนี้มันชัดมากแล้วผมทำนายไว้อีกอนาคตข้างหน้าเรื่องรอยร้าวเลยเนาะสรุปเลยบรรดาเทคโนแครตจะอยู่ไม่รอดไม่เกิน ไม่เกินการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี้ผมว่ามีปลิวแน่ๆโดยบรรดาเทคโนแครตจะโดนวางยาจนไม่สามารถทำผลงานได้แล้วก็โดนยึดเก้าอี้ไปคืนให้กับกลุ่มการเมืองที่ลงทุนลงแรงไปเข้าไปสู่ตำแหน่งแห่งที่ผมว่าเทคโนแครตเนี่ยหนาวๆร้อนๆแล้วตอนนี้แล้วเขาไม่มีสสในมือนะถ้าโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าเกิดเป็นรายบุคคลนะกลุ่มคนเหล่านี้จะได้คะแนนน้อยสุดแล้วก็จะโดนปรับออกนี่คือการทำนายของคุณท็อปซึ่งตอนนี้เขาผันตัวเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระแล้วนะครับก็ดีวงการนี้ก็เยอะขึ้นจะได้มาอยู่ในวงการเดียวกันเอางี้สั้นๆนิดเดียวคิดว่าเป็นอย่างนี้ไหมเทคโนแครตจะอยู่ไม่ได้เพราะพี่ตู่เคยพูดประเด็นนี้เหมือนกันว่าเทคโนแครตจะอยู่ไม่ได้เอาตอนนี้คุณสุภจีอยู่ตรงไหนของแผนที่ก่อนเดี๋ยวนี้นะครับเธอกลายเป็นที่น่าไม่สนใจละโพก็ไม่เข้านะนี่คือคนไทยนี่ครับคือคนไทยทั่วไปถามว่านักการเมืองคิดไหมคิดต่อมาเนี่ยตอนนี้คนไทยหวังที่ใครหวังที่คุณเอกนิติก็รู้ว่าเขาคือสุภจี2ต่อไปเวลาคุณเอกนิติสัมภาษณ์นะนักพูดเนี่ยจะรู้ว่าประเภทน้ำลายพอเหนียวนี่เครียดมันก็ต้องเหนียวหน้าเหนียวข้างเนี่ยในสภานี่มันจะเห็นไงนะครับว่าเพราะมันต้องพูดกันอย่างเดียวผมว่าเขาเริ่มมีความเครียดเพราะว่าหลายๆเรื่องมันอยู่ในมือเขาหมดคุณเสียศักดิ์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นลำดับที่3เนี่ยเพราะว่าการบริหารเรื่องความมั่นคงเขารู้ว่าเขาควรพูดเอาใจคนไทยอย่างไรเรื่องการทำหน้าที่ก็ว่ากันไปนะครับว่าเขารู้ว่าเขาพูดเข้าหูคนไทยอย่างไรแต่ว่าทั้งหมดนั้นความเป็นหน้าเค้กนะครับปรากฏการสุภจีเนี่ยมันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าเห็นไหมมาเร็วเคลมเร็วตอนนี้รัฐบาลเนี่ยนะครับเพิ่งมาประมาณ3 เดือนเองนะแต่คนมีความรู้สึกเหมือนอยู่มาแล้ว3 ปีใช่มันหลายเรื่องมากเลยเรื่องมันเยอะแยะกันไปหมดมันแต่ละวันเดี๋ยวนู่นนี่นั่นแต่ละมื้อแต่ละเดย์ก็ถือว่าเป็นการพูดที่เข้าใจมากที่สุดถือว่าเป็นการสรุปที่เข้าใจแต่ละมื้อแต่ละว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันเยอะกันไปหมด
เอาเป็นว่าทั้งสองท่านวันนี้วิเคราะห์ประมาณนี้นะครับก็เก็บไว้ดูว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับแต่เราคงยังต้องจับตาอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับนี่กัมพูชากับไทยเราก็ยังละไม่ได้นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมีโอกาสได้กลับมาพูดเรื่องนี้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติรายการนะครับขอบคุณมากครับคุณทอมครับ สวัสดีครับ ทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามลาไปก่อนครับสวัสดีครับ